the one who raised the hands the first time here. How many people have been on these journeys before? ใครเคยออกเจอร์นี่บ้างแล้วคะยกมือขึ้น Those are one on journey. Okay. I'm going to do my best with a little laryngitis and tell them I'm not sick, but this is my voice. With laryngitis, it'll take a few more days for me to get over it. So as long as you can hear me, Barry, you can translate into Thai, which is the main thing. โอเคสก็บอกว่าสก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคือสก็จะไม่ได้ป่วยแต่ว่าไม่ออกเสียงเขาอาจจะไม่นั่นนะคะเสียงอู้อี้นะคะแต่ว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดนะคะก็จะคุยพวกเราแล้วเดี๋ยวให้เป็นคนแปลให้นะคะ Okay, we're good. ทุกคนทุกอย่างโอเค And we're recording now. วันนี้เราบันทึกอยู่นะคะ When we go on these journeys, they are very, very rare for people on Earth. การออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเลยนะคะกับคนในโลกใบนี้ Over many years, other than selling books, which have instructions in them, I have never charged for presentations like this. Perry has to because the hotel has to be paid for and it has to be set up so you can all be here together. สก็บอกว่าหลายๆปีมาเนี่ยนะคะรวมถึงหนังสือของสก็อตเนี่ยสก็อตทำการด้านนี้มาเนี่ยนะคะก็ถือว่าสก็อตไม่เคยคิดเงินหรือคิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยแต่ว่าแพรรี่มาขอให้มีการจัดงานที่โรงแรมซึ่งในที่โรงแรมเนี่ยมันก็คือค่าใช้จ่ายเราเลยต้องมาจัดกันในรูปแบบนี้นะคะ I'm considering, because many people have asked me from around the world, if I should put a donation button on my websites. ตอนนี้นะคะมีหลายคนถามสก็อตนะคะแล้วสก็อตก็คือคิดว่าอาจจะเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงและช่วยนะคะไม่ได้แต่ฟังไปขนาดว่าสก็อตอาจจะมีแต่เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นปุ่ม donation นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมในการที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ Some people have wanted to give or donate funds to get books translated into other languages and to help with the feature film development projects. ซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้มีการถามและมีการคุยว่าอยากช่วยสนับสนุนในการที่จะแปลหนังสือออกเป็นหลายๆภาษาแล้วก็ในอนาคตก็คือจะมีการทำหนังสร้างหนังขึ้นมาเนี่ยนะคะทีเนี้ยสก็อตก็เลยคิดว่าอาจจะมีไปก็นะคะมีปุ่ม donate คือปุ่มบริจาคในเว็บไซต์ของสก็อตนะคะเพื่อเราได้ช่วยกัน So I'm asking all of you, well, I guess some people have wanted to send some funds, whatever they could to help with this, but there wasn't any way for them to do it. ก็คือสก็อตอยากจะถามทุกคนนะคะมีคนถามเข้ามาหลายคนนะถามได้หลายคนว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะช่วยทำหนังสืออย่างนี้นะคะนี่คือสก็อตกำลังพิจารณาอยู่ I've had to think about this very carefully for years, whether or not I ever want to have a donation button at my website. But if I don't put it there, then you can't assist in ways, some of you can assist in ways that you want to, that right now you can't do it. ซึ่งจริงๆแล้วสก็อตจะคิดเรื่องนี้มานานหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าก็คือต้องคิดอย่างให้ละเอียดถี่ถ้วนเลยเพราะในเรื่องของการทำงานตรงนี้นะประมาณนี้นะคะ When I do this work for many years, these kind of hotel meetings and private sessions, I've never charged money. I never felt right about doing so. Most people in the world do this. ซึ่งสก็อตทำงานด้านนี้มาหลายปีแล้วนะคะในส่วนของสก็อตเองเนี่ยนะคะก็คือไม่เคยที่จะคิดเงินอยู่จากใครนะคะแต่ว่าซึ่งคนส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยจะทำกัน This is fine, except to publish books in other languages is a very expensive undertaking. ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าหนังสือนะคะมีการพิมพ์ออกมานะคะ Yes. I want to make it clear to everyone and the new people as well that I only do this work based on my own direct training and direct experiences about what I reveal to all of you. ก็อยากจะบอกให้ทุกคนในที่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนที่เคยมาแล้วว่างานของสก็อตที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ตรงของสก็อตเองทั้งหมดเลยนะคะ Nothing that I present comes from other people's work in this world. งานที่สก็อตแสดงให้ทุกคนได้คือที่สก็อตทำงานกับให้พวกเราเห็นเนี่ยนะคะสก็อตไม่ได้เรียนรู้จากคนอื่นเลยคือเกิดจากประสบการณ์ตรงของสก็อตเอง
Nothing that I present to you for your benefit comes from other people's books, libraries, or the internet. แล้วงานของสกอตเนี่ยนะคะไม่ได้มาจากงานของคนอื่นหรือมาอ่านจากห้องสมุดอ่านจากหนังสืออ่านจากอินเทอร์เน็ตที่ไหนเลยเกิดจากประสบการณ์ของเขาล้วนๆเลย It has taken a number of lifetimes and our lifetime to receive the training and permission from beings that you know nothing about yet in order for me to do this work. สำหรับสกอตเองเนี่ยนะคะสกอตเองเนี่ยก็คือต้องมีการเรียนรู้ในงานสิ่งนี้เขาเรียนรู้มาหลายชีวิตนะคะแล้วก็คือประสบการณ์ที่หลายชีวิตถึงจะได้รับการเทรนการฝึกจากมาสเตอร์บีอิงต่างๆซึ่งพวกเราหลายคนบนโลกยังไม่ได้รู้จักมาสเตอร์บีอิงต่างๆเหล่านี้เลย There have been journeys where I've taken this hotel group across what you know of as the void to the realm of the Atma, where Satnam dwells. ซึ่งในการออกเจอร์นี่ที่โรงแรมของพวกเราเนี่ยนะคะจะมีการพาออกเจอร์นี่ขึ้นไปเหนือความว่างเปล่านั้นไปสู่ดินแดนของซัตนามนะคะ This takes permission from Satnam even to do it. ในการจะขึ้นไปที่ดินแดนของซัตนามนั้นคือต้องได้รับการอนุญาตจากซัตนามก่อนนะคะถึงจะทำได้ I'm sure there are people who think that they can look at what we do and simply go do it themselves and make money from it. That's wrong. ซึ่งสกอตบอกว่าสกอตเข้าใจว่าคิดว่านะคะมีหลายคนที่อาจจะคิดว่าสามารถจะพาคนขึ้นไปยังดินแดนของซัตนามได้แล้วก็ให้มีการหมายถึงว่าจ่ายค่าเรียนค่าอะไรต่างๆซึ่งอันนั้นคือไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะคะมันทำไม่ได้แบบนั้นเพราะซัตนามไม่อนุญาต It's not honest. คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเรานะคะ To do what I do requires that I have been many times to the territory I take you to so that I can describe it for you until it becomes your own. ซึ่งในสิ่งที่สกอตทำที่จะพาพวกเราออกไปเจอร์นี่เนี่ยหลายๆครั้งที่ผ่านมาเพื่อเราได้มีประสบการณ์ตรงเป็นของพวกเราเอง Most people on earth don't even know what the different divisions in the multidimensional universe are. ซึ่งคนบนโลกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะคะยังไม่ได้รู้เลยว่าในมิติต่างๆเนี่ยนะคะของจักรวาลเนี่ยเข้าแบ่งกันเป็นยังไงมีอะไรบ้าง There's a lot of people in the world today making money from telling people they can take them to some higher dimension, but very few of them have real direct experience to be able to do this. ซึ่งสกอตบอกว่าตอนนี้นะคะในนี้บนเวลาโลกของเราเนี่ยมีหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาสามารถจะพาคนไปยังมิติอะไรต่างๆได้เนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วมีน้อยคนจริงๆที่จะได้มีประสบการณ์ตรงจริงๆนะคะที่จะพาไปได้ The beings I work with from beyond Earth, master teachers, Satnam and others, know exactly what's going on in this planet. บีอิงต่างๆที่สกอตทำงานด้วยนะคะรวมถึงมาสเตอร์บีอิงซัตนามทุกคนเนี่ยนะคะซึ่งสกอตทำงานด้วยทุกบีอิงเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกของเรา Nothing is hidden from them. ไม่มีอะไรที่จะปิดบังซ่อนเร้นพวกเขาได้เลย They are kind, powerful, benevolent beings. พวกเขาเป็นบีอิงที่เป็นเขาเรียกอะไรคะใจดีน่ารักนะคะสุภาพเนาะ And respect must be given to them if you expect to advance. แล้วก็พวกเขาก็เคารพในทุกคนด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เราก็ควรจะเคารพพวกเขาด้วย Otherwise, you go around in circles in more lifetimes. ไม่อย่างนั้นพวกเราก็วนกันไปอีกหลายชีวิตเลยนะคะ I guess I'm saying that having to recover truth of being, to remember who you are, requires honesty and sincerity. คือสกอตพูดสิ่งทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะคะก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะก็คือว่าเขาเรียกอะไรคะมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันนะคะแล้วก็มีความเคารพในทุกสรรพสิ่งนั่นเอง This applies to me in particular in dealing with them. คืองานของสกอตเนี่ยสกอตก็คือต้องไปดีลไปคุยอะไรกับมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะ The beings I work with cannot be used. มาสเตอร์บีอิงที่สกอตทำงานด้วยเราไม่สามารถจะไปใช้หมายถึงว่าให้พวกเขาทำอะไรให้เรา They cannot be used for selfish purposes. พวกเขาจะไม่ทำอะไรสำหรับเหตุผลของความเห็นแก่ตัวของใครนะคะ There is a price to pay if anybody endeavors to do that without respect for them first and really knowing who they are.
บอกว่าเราจะต้องจ่ายราคาแพงนะคะสำหรับทำในสิ่งที่เราทำลงไปถ้าเราไม่รู้ตัวนะ This is the way of life. นี่คือเป็นเส้นทางชีวิตเป็นแบบนี้ I want to make it clear that when I conduct these guided journeys, they are not done by myself alone. ก็บอกว่าอยากให้ทุกคนได้รู้นะคะว่างานที่สกอตทำในวันนี้ในการพาทุกคนออกเจอร์นี่หรือทุกครั้งเนี่ยนะคะสกอตไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ Wondrous friends who trust me and I trust, like Satnam and other master teachers been introduced to this world knows nothing about. You have to have experience with them. ก็คือในการทำงานของสกอตตรงนี้นะคะจะต้องได้รับความไว้วางใจเชื่อใจจากเพื่อนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแซดนามหรือว่ามาสเตอร์ดีต่างๆนะคะที่เขาจะมาช่วยทำงานที่เขาจะมาช่วยในครั้งนี้โดยที่คนบนโลกไม่รู้จักพวกเขาเลย I have published 4 books in this world. สกอตได้พิมพ์หนังสือออกมา4 เล่มนะคะบนโลกใบนี้ The series agenda has a special technique section in the back. That's a special channel to help people have their own direct experience. Series agenda นะคะจะมีเทคนิคอยู่ในท้ายหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกแล้วก็ได้มีประสบการณ์ตรงค่ะ There are 29 separate special techniques in that book. มีเทคนิคอยู่25 เทคนิคนะคะที่อยู่ด้านหลังนี้อยู่นอกเหนือจากตัวเนื้อหาของหนังสือนะคะให้ทุกคนได้ไปฝึก The Parallel Time Trilogy, 3 books. หนังสืออีกเป็น3 เล่มจบของสกอตนะคะก็จะมี The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One, Guardians of the Ancient One The Journey to the Center of the Universe. I don't have this book แล้วก็หนังสืออีกเล่มนึงนะคะ Journey to the Center of the Universe It is not about going to the center of the physical universe. ไม่ได้ไปจักรวาลที่เราเข้าใจว่าเป็นไป Universe จักรวาลในโลกทางกายภาพนะคะ It is about going to the center of the higher reality universe, source, and creator. นั่นคือการไปที่จักรวาลที่เราเรียกว่าสูงกว่านั่นก็คือกลับไปที่ซอสนั่นเองนะคะที่เป็นที่พวกเราอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าเป็น Universe ของซอสนะคะ I had to publish books very carefully. ก็ต้องจัดพิมพ์หนังสือนี้อย่างระมัดระวังนะคะ And I did not decide how to go about this alone. แล้วก็ในการทำหนังสือตรงนี้ไม่ได้ว่าสกอตเป็นคนตัดสินใจคนเดียวนะคะว่าจะพิมพ์อะไรยังไงเมื่อไหร่ยังไง The primary being I work with that is not talked about in any of these books is Satnam. คือbeing ที่สกอตทำงานด้วยนะคะที่ไม่ได้พูดถึงในหนังสือก็คือซัดนาม Who is Satnam? ถามว่าใครคือซัดนาม He is a being that runs the first major dimension above the void. ก็บอกว่าเป็นซัดนามก็คือเป็น being หนึ่งนะคะที่เป็นคนที่ดูแลเขาเรียกว่าดูแลโลกแรกที่อยู่ที่ upper world นะคะ There is no negative nature there. ที่โลกตรงนั้นจะไม่มีพลังงานฝั่งลบใดๆเลย He was the first being I had to journey to visit in order to present this work and to get it approved. ซัดนามเป็นbeingแรกเนี่ยนะคะที่สกอตได้ไปเจอนะคะแล้วก็เอางานของสกอตเนี่ยไปคุยแล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติจากซัดนาม You can't claim to know Satnam if you don't know him. คือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักซัดนามเราจะบอกว่ารู้จักซัดนามไม่ได้นะคะเราจะไปอ้างสิทธิ์แบบนั้นไม่ได้ Ambassador Terrellian is one of the most wonderful beings I've ever been privileged to meet. แล้วก็อีกมาสเตอร์หนึ่งก็คือทอร์เรียนนะคะก็เป็นbeingเป็นมาสเตอร์beingอีกคนหนึ่งนะคะเป็นbeingที่เขาเรียกวันเดอร์ฟูลนะคะที่สกอตได้รู้จัก He's quite considerably beyond what you would call a master teacher. ซึ่งจริงๆแล้วทอร์เรียนเนี่ยเหนือกว่าคำว่ามาสเตอร์beingแล้วนะคะคือเราไม่สามารถจะเข้าเป็นมาสเตอร์beingได้เลยเพราะมันเหนือขึ้นไปแล้ว He was a human being like you, but much from another galaxy. เขาทอร์เรียนก็เป็นเหมือนคนเหมือนเราเมื่อก่อนเนี่ยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือมันหลายพันล้านปีมาแล้วนะคะ He's a dear friend
who I trust with my life. เป็นเพื่อนจะบอกว่าเป็นเพื่อนรักของสกอตเนี่ยนะคะก็คือเชื่อกันด้วยชีวิตเลยนะคะเคารพกันด้วยชีวิตกันเลย And I mean a dear friend I trust with my life out of the body. แล้วก็ถึงแม้ว่าคือไม่ใช่แค่บอดี้นี้นะชีวิตที่ไม่มีบอดี้ก็คืออันมาก็เราเคารพกันแบบนั้นเลย Trillian immortalized his physical body as his whole race did over 1 billion Earth years ago. ซึ่งทาร์เรียนเนี่ยเขาได้เก็บร่างของเขาเรียกว่าทำให้มันเป็นอมตะประมาณแบบนั้นนะแต่ว่าประมาณ1,000,000,000 กว่าปีมาแล้ว Not in the sense that most of you would think is immortalizing a body. คือเราอาจจะไม่ได้คิดว่าเขามีการเก็บร่างกายของเขาไว้เดี๋ยวรีบอธิบายความทีหลังนะคะ He didn't make the body so it would not age anymore and live forever. คือในการimmortalize เนี่ยนะคะเขาไม่ได้เก็บร่างกายเพื่อให้เป็นอมตะแล้วก็มีชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นอมตะอย่างนั้นนะคะ They evolved to the point where they dematerialized the DNA of their body, 18 feet tall in his case, and stored it in a teardrop in the atma, his true spherical form. เขาวิวัฒน์ไปจนถึงขั้นที่เขาเก็บ DNA ไว้อยู่ในหยดน้ำหยดหนึ่งที่แอดมาของเขานะคะแล้วเวลาที่ต้องออกมาใช้ทำงานเนี่ยเขาจะมีการจินตนาเขาไม่มีการทำงานก็ไปจินตนาการให้เอาร่างกายออกมาใช้งานได้ There are advanced master teachers in our galaxy from races who have immortalized their physical bodies and do not age. แล้วก็มี advanced master teacher นะคะที่อยู่ในจักรวาลที่อยู่ในกาแล็กซี่อะไรของพวกเราเนี่ยเขาก็สามารถที่จะimmortalize body แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะโดยที่ไม่ต้องมีการแก่การตายอะไรอย่างนี้ Other than through this work, the people on Earth in the UFO and disclosure communities know nothing about them. ซึ่งงานนี้นะคะที่สกอตพูดให้เราฟังเนี่ยนะคะไม่มีใครบนโลกที่รู้จักงานนี้เลยไม่ว่าจะเป็นสังคมทาง UFO หรืออะไรของต่างที่ต่างๆจะไม่มีใครรู้เรื่องเหล่านี้เลย When I take you on these journeys, whether you know it consciously that well or not, you are actually going on a journey. เวลาที่สกอตพาพวกเราออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะไม่ว่าเราจะเชื่อหรือเราจะคิดว่าไงก็ตามแต่เราทุกคนได้มีการออกเจอร์นี่จริงๆ And I'm not talking about your physical body and brain you grew up with. เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้พูดถึงร่างกายที่เป็นเนื้อหรือเป็นร่างกายแกนเนื้อของเราหรือว่าสมองของเราที่เราเติบโตมาโลกใบนี้ Every night you put your body to sleep in a trance state. ทุกคืนเราหลับนะคะเราทำให้ร่างกายของเราหลับ Doesn't matter where you are on Earth. When you put that body to sleep, you leave that body. ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกนะคะเมื่อคุณนอนหลับก็คือนั่นแหละคือคุณได้มีการออกจากร่างกายของคุณ Always. เสมอเลยทุกครั้ง You're not aware of it for the most part because you're not brought up from childhood to have the conditioning to be comfortable doing it. เราจะไม่รู้ตรงนี้เลยนะคะเราไม่เข้าใจเพราะเราไม่เคยมีใครสอนพวกเราเลยจริงๆว่าเราทำเรื่องนี้เราออกแบบจริงๆว่าเราไปเดินทางท่องเที่ยวของเราทุกคืนอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวกันเลย Every being, the real soul, the real individual, is spherical in shape. Spherical. ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเนี่ยนะคะที่แท้จริงเนี่ยก็คือลักษณะก็คือกลมๆเนี่ยนะคะ It doesn't look like your human body. ไม่ได้มีร่างกายเหมือนคุณ Human bodies on Earth have twin-stranded DNA. คนบนโลกเนี่ยนะคะก็จะมี DNA 2 สายนะคะ When the telomere on each end of the DNA shrinks every time cells divide. เมื่อเทโลเมียร์นะคะก็คือว่าพอเป็นเซลล์มันมีการแตกตัวพอเทโลเมียร์มันมีการเขาเรียกว่าหดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็คือทำให้เรามีการอายุสั้นลงเรื่อยๆนะคะ That's what age is. นั่นคือทำให้เราเรียกว่าเราแก่ขึ้นอายุก็จะสั้นลง The beings that I know and work with who do not live on this planet, some of them have learned how to keep the telomeres from shrinking when the cells divide. ซึ่ง being ต่างๆนะคะที่อยู่นอกโลกของเราเนี่ยเขารู้วิธีการที่จะทำไม่ให้เทโลเมียร์ของเราเนี่ยมีการหดตัวนะคะแล้วก็ทำให้พวกเขามีอายุยืนยาว This is understanding the genomes on the DNA. อันนี้คือเขาจะรู้เรื่องของจีโนมแล้วก็ DNA นะคะ They are switches.
like a light switch. บอกว่ามีสวิตช์เปิดปิดนะคะเหมือนกับสวิตช์ปุ่มเปิดปิดไฟเลย The most advanced races that travel the stars have long since mastered the science of using the switches called genomes on the DNA. ซึ่งมาสเตอร์ลีต่างๆนักวิทยาศาสตร์ต่างๆของดวงดาวต่างๆเนี่ยนะคะเขารู้วิธีการกดปุ่มเปิดปิดสวิตช์นี้ของ DNA ของแต่ละกลุ่ม Not all human races from other worlds immortalize their bodies, but some more advanced races do. นี่คือเป็นสิ่งที่ advanced being ต่างๆเขาสามารถทำได้แต่คนในโลกเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ These are the beings who have offered to come to this planet a number of times in secret, government leaders to help fix this place, and they've been turned down. จริงๆแล้วมี being ต่างๆที่เข้ามาโลกนี้อย่างลับๆเนี่ยนะคะเพื่อที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกของเราแต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธใครเปิดมือถือไว้พิจารณานะคะแต่ว่าถูกได้รับการปฏิเสธจากผู้นำของโลกเรานะคะว่าจะไม่ให้การช่วยเหลือ Only tyrant races force their will on others. มีแต่ไทยรัฐเท่านั้นนะคะที่บังคับคนอื่นนะในการทำงานแบบนี้ If the races I know wanted to, they could change this planet overnight. มาสเตอร์ต่างๆเนี่ยนะคะเขาสามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้ภายในชั่วข้ามคืน The first most important challenge to any of us in attempting to do that for this planet is to remove subconscious terror that's implanted in the subconscious of people on Earth. ซึ่งมันเป็นความท้าทายมากๆเลยนะคะของ master being ของ being ต่างๆก็คือว่าการที่เราจะ remove ให้ subconscious ถึงภาวะพลังงานลบอารมณ์ลบต่างๆของคุณบนโลกออกเอง This was not done to any of you in this lifetime. คือมันจะคือเดี๋ยวนะไม่พอฟังไม่ถนัดนะไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้รับการในชีวิตนี้ถ้าไม่ได้รับการทำตรงนี้นะเราออกตรงนี้ Such things can be neutralized or removed. คือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะสามารถจะทำให้มันเอาออกได้แล้วก็สามารถทำให้มันหยุดทำงานได้ Understand one thing is very important. Fear artificially created. อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าความภาวะของความกลัวเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่มันสร้างขึ้นมา It was created by tyrants of other races long ago to imprison and enslave people. ซึ่งสร้างขึ้นมาโดยไทยรัฐนานมาแล้วนะคะเพื่อทำให้คนเป็นทาสนั่นเอง All of you were at one point part of that past long ago on other worlds in our galaxy. ซึ่งพวกเราเองก็มีส่วนร่วมกับตรงนี้นะคะในชีวิตอื่นที่ดาวอื่นสักช่วงหนึ่งในกาแล็กซี่ไหนนะคะ One thing I can share with all of you that no one else knows yet on this earth, no one, except through this, is that those tyrants have been permanently removed from Earth and kept out of our solar system. They are policed away from here now. ซึ่งสกอตบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้จักงานนี้เลยนะคะแต่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้คือไทยแลนด์ถูกเอาออกไปจากโลกของเราแล้วโลกของเราก็คือจะมีหน่วยงานของกาแล็กติกเข้าลาดตระเวนอยู่นะคะว่าไม่สามารถจะเข้ากลับมายังเข้าในโลกของเราได้ด้วยเช่นกัน The Galactic Alliance is not a federation. Galactic Alliance นะคะหรือว่าเป็นพันธมิตร Galactic ไม่ใช่ Federation ไม่ใช่สมาพันธ์นะคะ This too is not known on Earth yet. ซึ่งGalactic Alliance นะคะยังไม่ได้รับการรู้จักจากคนในโลกเลย Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds is centered on a planet near the core of the Milky Way galaxy. ซึ่ง Galactic Alliance นะคะก็คือว่าจะอยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่ของ Milky Way Galaxy ของเรานะคะ They have ships stationed in our solar system to protect us from tyrant races who are being kept away from this planet. แล้วก็มียานยิงเนี่ยนะคะอยู่ที่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราเพื่อให้มั่นใจว่าไทยแลนด์จะไม่เข้ามาในระบบของเราอีก The solar system with Earth in it is quarantined, but not by people. ซึ่งในระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยได้รับการปกป้องนะคะไม่ใช่จากบนโลกของเรานะคะไม่ใช่จากคนบนโลก The Galactic had not interfered or intervened at least a little. The people on this world would have annihilated all life here in nuclear war long ago. ซึ่งกาแล็กติกต่างๆที่เขาเข้ามาในดูแล
จุลจักรวาลของเราเขาไม่ได้เข้ามาอินเทอร์วีนเข้ามาทำอะไรยุ่งเกี่ยวอะไรกับโลกของเราแต่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเล็กๆในการหยุดระเบิดนิวเคลียร์ไม่ให้ทำงาน This is dishonesty from leaders to the people. อันนี้คือเป็นความไม่ซื่อสัตย์ของผู้นำโลกต่อประชาชนโลก Because they can't use nuclear weapons. เพราะว่าผู้นำต่างๆเขาจะไม่สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ต่อไป Let's put it another way. The Galactic Alliance personnel have stopped them from waging nuclear war 12 separate since World War I ended. พูดอีกทางหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วการแลคติกเป็นคนที่หยุดระเบิดนิวเคลียร์ที่มีการพยายามกดปุ่มถึง12 ครั้งบนโลกของเรา They didn't interfere tribal governments. ซึ่งทำไม่เป็นไรนะคะซึ่งคนบนโลกก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะการแลคติกเป็นคนหยุดสัญญาณนิวเคลียร์นี่เอง They simply shut down the launch computers here in the former Soviet Union from Spain. แล้วก็ได้มีการหยุดสัญญาณขึ้นการหยุดสัญญาณนิวเคลียร์ก็คือว่าจุดที่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะจากการแลคติกเองโดยตรงจากในอวกาศ Or none of you would be here now. ไม่ใช่นั้นแล้วพวกเราทุกคนจะไม่ได้มาอยู่กันตรงนี้เลย Our real choice in enlightening journeys to become aware and awake is to choose to use our imagination, what we see and what we imagine, in only kind, benevolent, uplifting ways. คือเป็นฟรีวิวของพวกเราเองนะคะเป็นทางเลือกของพวกเราเองที่จะเลือกที่จะเห็นแล้วก็จินตนาการถึงในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับทุกคน This is the most important thing you can ever get. Two things from what I do. The hue, the first sound behind creation, and how to contact it. ก็คือสองสิ่งที่สกอตพูดในงานของสกอตนะคะก็คือว่ารู้จักคิวนะคะก็คือการเชื่อมต่อก็คือรู้จักคิวแล้วรู้จักวิธีการเชื่อมต่อกับคิว The hue is not something that can be abused or used by others for selfish interest. คิวไม่สามารถจะเอาไปใช้ในทางที่เป็นเพื่อประโยชน์ของใครโดยความเห็นแก่ตัวหรืออะไรเลย It is the omnipresent living energy that supports the entire multidimensional creation. เพราะคิวเป็นพลังงานของพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งในจักรวาลทั้งหมดทุกดิเมนชัน Each one of you as an individual being is comprised of this pure energy substance. ซึ่งพวกเราเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของโซล And it's not like your body. What you really are is spherical energy. ซึ่งพวกเราจริงๆแล้วไม่ใช่ร่างกายนี้แต่พวกเราคือเป็นพลังงานก็คือเป็นแพลสมานั่นเองนะคะ All of you grew up probably hearing the word soul talked about all over the place. เราทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เราก็วนๆกันอยู่อย่างนี้ Without knowing what it is really or what it looks like. Right? โดยที่เราไม่รู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นแบบไหนยังไงใช่ไหมก่อนหน้านี้นะ So if you don't know what you really are or what you really look like that runs that body, how are you going to set yourself free? คือถ้าเราเองยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นแบบไหนเป็นยังไงแล้วเราจะช่วยตัวเราเองให้เป็นอิสระได้ยังไงเราจะปลดปล่อยตัวเราเองได้ยังไง In my work, I can provide the doorways, those staircases, the techniques, and the way to connect with that energy for your own enlightening benefit, but you must put in the effort to walk that path, your own path. ซึ่งในงานของสกอตเนี่ยนะคะก็คือสกอตได้เตรียมดอร์เวย์หรือเป็นบันไดที่ทุกคนเนี่ยได้เดินเข้าไปเพื่อได้มีประสบการณ์ตรงนะคะแต่ว่าทุกคนจะต้องนำไปปฏิบัติเองมีวินัยกับตัวเองต้องนำไปปฏิบัติเองนะคะ Even if you cannot read English, like these books are written in English, but if you can't read that, I've asked everyone to put these books under their pillow because at night when you put that body to sleep, you will go above the planet and who can speak to you in your own language. ถึงแม้ว่าเราหลายคนเนี่ยนะคะหรือเราใครพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะแต่ว่าเอาหนังสือเล่มนี้วางไว้ใต้หมอนนะคะเวลากลางคืนที่เราหลับเนี่ยเราก็ขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศก็คือจะมีหนังสือแนะนำไปแล้วเราก็คือจะเข้าใจเนื้อหาในหนังสือได้ดีนะคะ This means that the way you dream and what you know of as who you are changes. นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราฝันหรือเวลาที่เราไปไหนหรือว่าในแบบที่เราเป็นจริงๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อกับหนังสือ
Once the pure hue crosses your path, you begin to be guided back home. เมื่อไหร่ที่เมื่อฮิวได้เริ่มมีการเชื่อมต่อกับคุณแล้วเนี่ยนะคะเราจะได้รับการไกด์นำทางพวกเราเพื่อพากลับบ้าน It is the same for all of us. แล้วก็เราทุกคนก็คือจะเป็นเหมือนกัน On any planet, in any galaxy, on any dimension, everywhere. ในทุกโลกทุกดิเมนชันทุกเพลนเลยนะคะทุกดาว Even though you may not remember yet very well what you really are before you were born here, you will. แม้ว่าคุณจะจำตัวเองไม่ได้เลยนะคะว่าคุณเป็นใครก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะแต่ในที่สุดแล้วคุณจะจำได้ That is inevitable. That's inevitable. That will happen. นั่นคือจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะไม่ใช่หมอหิว Until we can get these books published in other languages to make it more convenient for you, just put them on. Work with some techniques that Barry can hand out to you, and just be patient with yourself until you start to remember what you were made to forget. คือตอนนี้นะคะให้เราตอนนี้หนังสือที่จะพิมพ์แปลเป็นหลายภาษานะคะยังไม่ได้มีการจัดพิมพ์ได้แบบนั้นแต่ขอให้พวกเราทุกคนอดทนนะคะตอนนี้คือสิ่งที่ทำได้ให้อ่านหนังสือให้เอาหนังสือนอนไว้ใต้หมอนหรือไปดูเทคนิคของสกอตที่แปลที่เตรียมไว้ให้เนี่ยนะคะช่วยในการเชื่อมต่อจนกว่าถึงวันถึงพร้อมให้พวกเราอดทนนะคะจนกว่าหนังสือต่างๆจะแปลเป็นหลายภาษาได้ The hue comes from the first half of the word human. ซึ่งฮิวนะคะมาจากเสียงครึ่งแรกของคำว่าฮิวนั่น It is not owned or possessed by any organization on this planet or any planet anywhere. ฮิวไม่ได้ขึ้นอยู่หรือเป็นของใครไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์กรไหนไม่ได้เป็นของดาวดวงไหนเลย To work with it properly so that it will assist you to re-enlighten you, wake you up, you have to respect it. การที่จะเชื่อมต่อกับฮิวแล้วได้มีประสบการณ์ตรงเนี่ยนะคะเราจะต้องเชื่อมต่ออย่างถูกต้องแล้วก็ทำกันด้วยความเคารพ It is the omnipresent, living energy that supports everything you see in space. ก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่ในจักรวาลที่ซัพพอร์ตในทุกสรรพสิ่งในการสร้างสรรค์ทั้งหมด Galaxies turn on their axis in this big black void, which looks that way from Earth. กาแล็กซี่เนี่ยนะคะจะมีการหมุนรอบตัวเองนะคะอยู่มีการโคจรเป็นรอบๆถูกไหมคะอยู่ในความว่างเปล่าในความมืดที่พวกเราเห็นกันด้วยตาเนื้อ When you're out of your body as your true self, what more advanced races call Atma, soul, you can see that black energy is a white golden light, and it's not black at all. เมื่อเราใช้แอดมาคือแอดวานซ์ของพวกเรานะคะในการมองสิ่งต่างๆเพราะเราจะเห็นว่าในความมืดความว่างเปล่าทั้งหลายที่เราเห็นเป็นความมืดมันไม่ได้มืดเลย The simple truth is that energy is what you would call divine spirit. คือในความจริงแล้วพลังงานนั้นที่พวกเราเห็นนะคะเราเรียกว่าเป็นพลังงานของพระผู้เจ้าพระผู้สร้างนั่นเองนะคะหรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง Understand this, it does not refer to itself that way. คือแต่พวกเราเองก็คือเป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้างแต่ไม่ได้หมายความว่าเรามีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้เราลืมตัวลืมอะไรแบบนั้นนะคะ It is a benevolent living energy that some scientists in quantum physics and other areas call 0 point or toroidal energy, the energy of the universe. เป็นพลังงานที่นักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์บนโลกของเราเนี่ยนะคะเราเรียกว่าเป็น 0 point energy นะคะ It is an omnipresent living energy that is behind and supporting everything. ซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งคือดวงดาวมันลอยอยู่ได้ยังไงนะคะก็คือพลังงานนี่แหละที่มันซัพพอร์ตอยู่ A toroidal field is like an electromagnetic field that surrounds a planet out through the North Pole into the South Pole. toroidal energy นะคะคือเป็นพลังงานสนั่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งของหุ้มอย่างของหุ้มโลกของเราคือส่งมาจากทางตอนขั้วเหนือนะคะแล้วก็กลับก็เรียนที่ขั้วใต้ของโลกเรานั่นคือเป็น toroidal energy.
this unknown force on Earth, which people call gravity or toroidal fields, is not physical matter. It isn't DNA, and it's not nuclear in nature. ซึ่งพลังงานนี้บนโลกเนี่ยนะคะเป็นพลังงานซึ่งคนบนโลกจะเข้าใจว่าเป็น gravity เป็นพลังงานของแรงโน้มถ่วงเป็นพลังงานแล้วก็แล้วแต่พลังงานนี้นะคะคือพลังงานไม่ใช่ DNA ไม่ใช่เป็นพลังงานอย่างที่คนโลกเข้าใจกัน It is energy, the same that makes you as a spherical being. You're comprised of the very same stuff. เป็นพลังงานเดียวกับพวกเราทุกคนเลยนะคะหมายถึงด้วยตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็นพลังงานเดียวกันเลยกับพลังงานของพระผู้สร้าง It's quite indestructible. It cannot be destroyed. เป็นพลังงานที่ไม่สามารถจะทำลายได้เลยนะคะ Bodies can come and go, a dime a dozen, but you cannot ever end. ร่างกายเรามีการเกิดมีการตายเนาะมีการจบสิ้นไปแต่ว่าแอดมาเนี่ยก็คือไม่มีวันตายเลยนั่นคือตัวตนที่แท้จริง So it makes perfect sense that we should want to know, fully aware, who and what we are, and how to move it around the multiverse. นั่นคือเป็นสิ่งที่พวกเรามันน่าจะมันควรจะเป็นแบบนั้นนะคะที่พวกเราควรจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นใครและเราสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปในจักรวาลต่างๆได้ And human bodies become tools for us to run, to gain experience, for the purpose of returning home, and that's not Earth, in order to assist with changing things for the better. คือเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยมีการแก่แล้วก็คือหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าเราก็คือจะต้องจบตรงนั้นใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นดีขึ้นได้ Every one of us and everyone in this hotel room is meant to be a co-creator with the source behind all life. ทุกคนนะคะในห้องนี้นะคะก็คือว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น co-creator ควรจะมีความเป็นได้ว่าจะเป็น co-creator ที่แท้จริงกับ source นี่ You've ever wondered what the purpose of your existence is? That has just been answered. คือถ้าเกิดว่าเราเคยถามตัวเองสงสัยตัวเองว่าจุดประสงค์ของการดำรงอยู่คืออะไรตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้ Once you're aware of this and that you're not a body, never have been, then you can start making progress to recover. เมื่อคุณได้รู้ตรงนี้นะคะว่าคุณไม่ใช่ร่างกายของคุณนะคะมาถึงจุดนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะวิวัฒน์ต่อไปได้ Now we're going to go on a journey. And we're going to go out into a galaxy. เดี๋ยวเราจะออกเจอร์นี่กันไปก็คือจะไปในกาแล็กซี่ของเรานะคะ We're going to go to the planet Saturn in our solar system. เราจะไปดาวเสาร์นะคะที่อยู่ในจักรวาลของเรา We're going to visit people from other worlds in a very long, mile-long cylindrical that's stationed right now. เดี๋ยวเราก็จะไปที่ดาวเสาร์เพื่อไปเยี่ยมหลายๆที่นะคะที่เขาอยู่กันที่นั่นนะคะ Then we're going to go to a planet called Mars, about 500 light years away. แล้วเราก็จะไปกันที่ดาวนอร์เวกซิเลนนะคะอยู่ที่ประมาณ5 ไลท์เยียร์นะคะ5,000 ปี Then we're going to visit the central governing planet of Zetranami near the galactic galaxy. แล้วเราก็จะไปที่ศูนย์กลางของสภากาแล็กติกนะคะที่อยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่ของเราที่เซตรานามิวัน And then we're going to go see Satnam across the void that most Buddhists think there's nothing beyond it. There most certainly is much beyond it. แล้วเราก็จะไปเยี่ยมซานนามนะคะที่อยู่เหนือโพยหรือความว่างที่เราจะพูดเข้าใจกันดีว่าเป็นนิพพานนั่นเองนะคะ Some Buddhist monks are very disciplined and can leave their bodies, but they may not know about what's across the void because they've never been taught it. Don't go there. อย่างพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างบางพระสงฆ์บางรูปบางองค์เนี่ยอาจจะสามารถจะไปขึ้นไปได้ถึงนิพพานแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเหนือนิพพานนั้นน่ะขึ้นไปนั้นมีอะไรนะคะ Like many other people, they're trying to learn mastery. เหมือนกับหลายๆคนที่ต้องการเรียนเป็นมาสเตอร์นะคะเป็นอาจารย์อย่างนี้ You can't do that just by recycling between the 4 lower dimensions, life after life. ทีนี้การที่เราจะไปรู้อะไรตรงนั้นเนี่ยนะคะเราไม่สามารถที่จะมาเกิดตายอยู่ในมิติข้างล่างของเราเนี่ยนะคะโดยไม่เป็นไหนเราก็คือจะไม่ได้กลับไปเป็นมาสเตอร์เลย Everything changes permanently for each atma, each individual,
once they begin to cross that void. ทุกอันมาทุกคนเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนแปลงตลอดไปเมื่อทุกคนได้ขึ้นไปอยู่นะคะวอยนั้นขึ้นไปนะคะ They're stepping into the territory they originally came from long ago. นั่นก็คือหมายถึงว่าการกลับไปอย่างที่เราจากมาเมื่อนานมากๆมาแล้วนะคะ Purpose for that is simple. อันนั้นคือมันเป็นแบบนั้นเองนะคะ To become an awakened co-creator with the source behind all life. Co-creator. นั่นคือการกลับไปรักไปเป็น co-creator นะคะผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง This means you begin to contribute new ways of doing things for the good of all life. นั่นหมายความว่าเราทุกคนจะต้องมีเส้นทางใหม่มีอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อจะร่วม co-create สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา To do this properly, you have to do it with the beings above the void. If you want to change anything down there, you got to work with them. ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะเราจะต้องทำงานร่วมกับนิติต่างๆที่เขาอยู่เหนืออยู่ที่ upper world ขึ้นไปนั่นเองในการเปลี่ยนแปลงโลก Since I have a laryngitis a bit, I won't be able to do the hue 10 different levels I do, but I can start it and we'll go on a journey. And Perry, if you could start the hue with me, what I would ask all of us to do this time is that when I start the hue, you do your own one out. You close, we'll go on a process. คือด้วยเสียงของสกอตเนี่ยนะคะมีข้อจำกัดอยู่งั้นเดี๋ยวข้างที่เราจะทำด้วยกันก็คือเมื่อสกอตส่งเสียงคิวออกไปแพรรี่จะร่วมส่งเสียงคิวแล้วพวกเราทุกคนช่วยกันส่งด้วยนะคะคิดว่าน่าจะส่งไม่แน่ใจว่า10 ครั้งหรือเปล่านะคะ It helps to understand the mechanism of how the hue works with the human body and brain. อันนี้ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันนะคะเพื่อได้รู้ว่าฮิวในการทำงานร่วมกับร่างกายและสมองเรายังไง The pineal gland in the center of the brain is how you control the body as a being. ก็คือภายในกลางของเราเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ควบคุมร่างกายของเราให้ร่างกายของเราเนี่ยได้มีประสบการณ์ Awareness of the pineal gland has been suppressed by top religious leaders and governments on this planet. ซึ่งภายในกลางของเราเนี่ยนะคะก็คือว่ามันไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่ก็เกิดจากการที่ผู้นำโลกของเราได้มีการทำให้เราภายในกลางเราใช้งานได้ไม่เต็มที่นั่นเอง Sounds ridiculous, but you guys leave your body every night and most of the time don't know it. พวกเรากลางคืนพวกเราออกจากร่างกายมาทุกคืนอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติ The funny thing is you already are masters of running the pineal gland, or you couldn't make that body move from here to the door. จริงๆแล้วพวกเราทุกคนเป็นมาสเตอร์ของตัวเองอยู่แล้วนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนควบคุมให้ภายในกายของเราทำให้ร่างกายเราขยับไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถจะขยับร่างกายไปไหนมาไหนทำอะไรได้เลย Bodies do not run themselves. ร่างกายมันขยับเองไม่ได้นะคะ You, the real you, runs the brain and nervous system, but you're not the brain and nervous system. ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเป็นคนที่รันร่างกายของเราสมองแล้วก็กล้ามเนื้อของเราให้ทำงานนะคะระบบเส้นประสาทต่างๆให้ทำงาน That is a DNA structure. With DNA, it's like a genetic entity that you run. มันเหมือนกับเรามารันร่างกายที่มี DNA นะคะเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Which means you already have some mastery under your belts. นั่นหมายถึงว่าพวกเราทุกคนมีความเป็นมาสเตอร์ในตัวเองอยู่แล้ว You can leave your body and run that body. That's pretty advanced to run a human body. จริงๆแล้วพวกเราทุกคนก็ก้าวหน้ากันอยู่แล้วนะสามารถที่จะเขาเรียกอะไรรันบอดี้นี้ได้แล้วก็กลางคืนก็ออกไปเที่ยวไหนมาไหนได้นะ Not so good if you don't remember that you are not a human body. มันก็จะไม่ดีเลยนะคะถ้าเกิดเราจำไม่ได้ว่าเราเป็นคนเหมือนกัน You're gonna have to leave it behind one day. แต่ยังไงแล้ววันหนึ่งว่าเราก็ต้องทิ้งมันไว้นะคะร่างกายนี้ It is far better that you know what new you are and how to move it around the universe before that body starts working. แต่มันจะดีกว่ามากๆเลยถ้าพวกเรารู้ว่าเราตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครเราสามารถจะไปไหนอะไรได้ในขณะที่เรายังมีร่างกายนี้ Working with the hue comes with a certain form of protection.
การทำงานร่วมกับทีมนะคะก็คือได้รับการปกป้องอยู่แล้วโดยเป็นพิเศษนะคะ There are beings that are aware of each and every one of you that are not from Earth. ก็คือจะมี being นะคะก็คือจะมาช่วยพวกเราโดยที่พวกเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้ They don't want to control you, invade you psychically, or take you over. ซึ่ง being ต่างๆที่เขาจะมาช่วยเหลือพวกเราเนี่ยนะคะเขาไม่ต้องการที่จะควบคุมเราอะไรกับเราแบบนั้นนะคะ That is not how the beings I work with function. นั่นคือการทำงานทำหน้าที่ต่างๆของ being ต่างๆที่สกอตทำงานด้วย When we go on these journeys, usually a male and a female, not from Earth, who volunteer to protect you in a way when you're outside the planet's atmosphere by keeping your subconscious spheres turned off with that body that will be in the trance state called sleep before we go. ในการทำงานที่นี้นะคะก็จะมีคู่สามีภรรยาที่เขาจะเข้ามาช่วยประกบเรานะคะแล้วก็จะปิดเราที่เรียกว่าเป็นอินแพลนไม่ให้ทำงานเพื่อให้เราสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังdimension ไปตามที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย All that energy out in space that's between planets and galaxies is พลังงานต่างๆที่อยู่ระหว่างดวงดาวนะคะ it is the hue. ก็คือเป็นพลังงานคิว It's everywhere, and things create gravitational fields by turning to float in it. เป็นพลังงานที่อยู่ทุกอย่างนะคะและเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงขึ้นมาที่ทำให้มันลอยได้ This toroidal field that surrounds the planet also surrounds you as a spherical being running that body. total energy นะคะที่อยู่รอบๆที่อยู่พลังงานรอบๆโลกของเรานะคะก็จะมี total energy ที่อยู่รอบๆตัวตนที่แท้จริงของเราที่มีลักษณะกลมๆแล้วก็จะอยู่รอบๆในร่างกายของเราด้วยเช่นกัน The same surrounds your physical body. People call it the aura, but they really don't know what it is. ซึ่งพลังงานที่อยู่รอบๆร่างกายของเราเนี่ยนะคะคนบนโลกจะเรียกว่าออร่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนบนโลกก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าออร่านี่คืออะไร The same field surrounds an entire galaxy, identical to the one that surrounds you. สนามพลังงานนี้นะคะก็จะเป็นสนามพลังงานที่อยู่รอบๆกาแล็กซี่ด้วยเหมือนกันก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรา The energy between all things that float in space is the same energy, connects it all together. พลังงานที่อยู่รอบๆดวงดาวหรือกาแล็กซี่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะเป็นพลังงานเดียวกันที่อยู่ในพลังงานของฮิวที่เชื่อมต่อทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน When we go on these journeys, as the Atma, leaving your body on sleep, safe behind, we travel in that omnipresent toroidal field, anywhere we wish to go. เวลาที่พวกเราออกเจอร์นี่กันเนี่ยนะคะก็คือว่าพวกเราจะมีการออกเจอร์นี่เข้าไปสู่ชั้นพลังงานที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานที่เราเรียกว่า total energy นะคะเราจะบอกพลังงานนี้ว่าเราจะไปที่ไหน The multidimensional creation is just unbelievably vast. มิติต่างๆเนี่ยนะคะมันยิ่งใหญ่มโหฬารมากๆเลยนะคะอย่างไม่น่าเชื่อเลย This is why it's important that you have some kind of guidance until you get grounded enough to know your way around each dimension. นั่นคือเลยต้องมีความจำเป็นนะคะที่พวกเราจะต้องได้รับการช่วยเหลือให้พวกเราได้รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะ I'll give you an example of how big it is. You think in terms of the billions of galaxies that you see in space from the Hubble Space Telescope. คือสก็จะยกตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะว่ากาแล็กซี่ของเราเนี่ยใหญ่แค่ไหนอย่างตัวอย่างเช่นเวลาที่เรามองมาจากกล้องโทรทัศน์กล้องจุลทรรศน์อะไรที่เขาถ่ายกันมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ And you think that's just amazingly vast. อันนั้นที่เราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันใหญ่โตมโหฬารแล้ว There's 144 levels of that in the physical dimension alone. อันนั้นเราเป็นเห็นเพียงแค่ช่วงเดียวที่กล้องจับได้นะคะแต่ว่ามันยังมี144คู่ขนานที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีก There's 144 parallel dimensions of that in the astral plane, the emotional plane.
แล้วก็มี144คู่ขนานนะคะที่อยู่ที่ astral plane ซึ่งเป็นเพลนของอารมณ์ความรู้สึก and so forth, all the way up to the void and beyond. แล้วก็เป็นอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนถึงvoidจนถึงความว่างนั้นเลย So these journeys are kept focused on something that will benefit you, or you can get lost in the phenomena of that vast creation. ซึ่งการออกเดินทางออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะก็คือจะทำให้พวกเราได้จดจำสิ่งที่พวกเราลืมมันไปแล้วนานๆนั่นเอง We want these presentations to be productive, beneficial, and help you gain your own direct knowing experience back. ซึ่งพวกเราจะได้รับการปกป้องและได้รับการช่วยเหลือเพื่อจะได้มีประสบการณ์ตรงนะคะในการออกเจอร์นี่ This is the only reason I do this. เหตุผลเดียวที่จะก็ทำงานนี้ I have no other motivation. ไม่มีความต้องการที่ทำอย่างอื่นเลย I'm on this planet for a time, for a purpose. คือต้องการให้ดาวดวงนี้นะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง I came here more than 72 years ago. ก็มาดาวโลกใบนี้เมื่อ72 ปีที่แล้ว I came here as a diplomat, มาในฐานะของทูต ambassador. เป็นทูตนะคะ That mission was intercepted at that time. And this แต่ว่าด้วยเหตุของการมีเหตุนะคะทำให้ตัวเองต้องถูกจับ the body that I have now, I was forced into it. This was not the way I wanted to come here. So I had to make a decision to do something productive, really beneficial, not just for people, but for the whole universe while I'm here. ร่างกายของสกอตที่สกอตอยู่ในนี้นะคะก็คือสกอตถูกบังคับให้มาเกิดอยู่ในร่างกายนี้นะคะซึ่งไม่ได้เป็นร่างกายที่สกอตต้องการนะคะแล้วก็ความต้องการของสกอตเนี่ยเพราะว่ามาในฐานะของทูตนะคะฉะนั้นความต้องการของสกอตก็คือต้องการที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะโลกนะคะก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ของทั้งจักรวาล After literally billions of lives in the lower dimensions of time and space, this lifetime came to a focus point. To be of benefit to all life, revenge and hatred and anger had to be dropped aside by my free will choice. ซึ่งสกอตเองก็ใช้ชีวิตมาเป็นพันล้านปีแล้วนะคะแต่ว่ามาถึงณชีวิตนี้ในจุดนี้นะคะก็คือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของสกอตเองที่จะเป็นโฟกัสในการช่วยเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด It's the kind of thing each one of you will one day choose to do for your own well-being and for the well-being of all life everywhere. แล้วเมื่อวันหนึ่งนะคะพวกเราทุกคนในที่นี้ก็คืออาจจะตัดสินใจนะคะที่จะช่วยร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะจักรวาลอะไรต่างๆ More than this, it's your destiny. มากกว่านี้ก็คือว่าเป็นชะตาชีวิตของพวกเรา You begin to awaken your true nature as the Atma. Karma and reincarnation and Maya drop away. เมื่อพวกเราเริ่มที่จะเข้ามาสู่เส้นทางของการตื่นรู้นะคะเราก็จะค่อยๆปล่อยวางกรรมมายาต่างๆนะคะมันจะค่อยๆหายจากชีวิตของเรา It's because the omnipresent you from the source behind all life sees that you're sincere, and it begins to undo the unconsciousness and amnesia you live in now. It begins to reverse it. เมื่อพลังงานของพระผู้สร้างนะคะได้เห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นของเรานะคะในการที่ต้องการที่จะมาตื่นรู้ก็จะมาเข้ามาช่วยพวกเรานะคะที่จะค่อยๆปล่อยวางพวกกรรมพวกมายาต่างๆลง My destiny in this way is the same as your destiny in this way. ซึ่งเขาเรียกอะไรเส้นทางชีวิตของสกอตเป็นแบบนั้นนะคะแล้วเส้นทางของพวกเราก็คงจะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน It's important for you all to know that each person, each individual walks their own unique co-creative path in the omnipresent you. สิ่งที่สำคัญที่พวกเราควรจะรู้ว่าทุกคนก็มีเส้นทางที่จะเดินของตัวเองนะคะในพลังงานของพระผู้สร้างนั้นยิ่งใหญ่ So we'll go on a journey so that we can begin to walk in ways you once knew how to do long ago before it was taken from you. ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มมีการออกเจอร์นี่กันซึ่งการออกเจอร์นี่นี้เป็นสิ่งที่ทุกคน
เคยรู้และเคยทำกันมาแล้วเมื่อนานมามากแล้วนะคะนี่ถูกเอามันออกไปจากความทรงจำของพวกเรา If any of you need to go to the bathroom now, do so. We'll pause for a moment, and then we'll go on a journey. ใครต้องการที่จะไปห้องน้ำตอนนี้ไปเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีการออกเจอร์นี่กัน I'll be right back as well. โอเคมีถึง เดี๋ยวแพรรี่ขอไปเข้าด้วยนะ I'll wait till everyone is back.
Well, that was a relief. Me too บอกว่าโล่งสบายแล้วเราไปห้องน้ำ Let me know when everybody's back, Perry. I'm here Scott behind the scene you hear me Say it again. I am here Is everybody back? not yet Well, let's wait a minute. It takes courage to do what Perry does. ก็บอกว่ามันต้องใช้ความกล้ามากเลยนะในการทำในสิ่งที่แพทย์ได้ทำอยู่ตอนนี้ It takes courage for you to do what you do by being here. แล้วก็เป็นความต้องใช้ความกล้าทุกคนเหมือนกันนะคะที่มาที่นี่ในวันนี้ I am not here to mindlessly entertain you. สกอตไม่ได้มาที่นี่เพื่อความบันเทิงนะคะ I'm not here to dazzle phenomena in front of your face so that you think you've gained something. สกอตไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นที่ตรงหน้าคุณเลยนะคะ Any information anybody can give you in this world for money, for a fee, for a charge is only as good as the experience you can have with it. Otherwise, it's just information. คือไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปมีประสบการณ์จะไปทำอะไรซื้อที่ไหนใครชวนเราไปลงคอร์สเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลต่างๆนะ If any of you know what Coast to Coast AM, it's a big late night radio show in the United States. Very popular. Coast to Coast นะคะมันเป็นรายการ Midnight Show ของทางอเมริกาเป็นรายการที่ popular นะคะที่คนรู้จักกันเยอะมากๆ Been going on for more than 20 years about UFOs and extraterrestrials and disclosure and all of that. ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ UFO การ disclosure มาเป็น20 ปีแล้วนะคะ Abductions, cow mutilations, all that kind of negative stuff. ก็คือการถูกจับตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้ One night they'll have on a PhD whistleblower from the classified science community telling the truth about extraterrestrials. ก็มีอยู่ครั้งนึงนะคะเหมือนกับมี PhD เนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าทำงานให้กับ classified ออกมาคุยอะไรเกี่ยวกับต่างดาวมาพูดถึงเรื่องต่างดาวจริงๆอะไรอย่างนี้ The next night they'll have on a PhD who's not classified that talks about there might be life on other planets. และอีกคืนนึงก็จะเป็น PhD อีกคนหนึ่งก็คือจะมาพูดเกี่ยวกับชีวิตต่างดาวอยู่ที่ดาวอีกดวงหนึ่ง It's good for business and it sells products, but it doesn't really help people all that much because it leaves them with belief. They want to know, like some people that are whistleblowers, but they don't have the experience, so they get left with confusion after 20 years. ซึ่งสกอตบอกว่ามันก็คือเขาออกมาพูดมาคุยกันแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือมันเป็นเรื่องของธุรกิจนะเขาสามารถจะขายอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาพูดเขาทำแล้วก็คือทำให้คนเกิดได้มีความเชื่อขึ้นมาได้มีข้อมูลอะไรมาแต่พอกลับไปแล้วทุกคนก็ยังอยู่ในโลกใบนี้ก็คือยังวังวนอยู่เดิมเพราะว่าได้มีข้อมูลไม่ได้มีประสบการณ์ตรงแล้วอย่างนี้ก็คือเป็นออนมาเป็น20 ปีแล้ว There's only one way to recover your awareness of what you are as a being. มีเพียงทางเดียวที่ทำให้เราจดจำได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นใคร Fear of the present, past, and future must first be dropped, put aside. ก็คืออดีตปัจจุบันและอนาคตก็คือจะต้องถูกวางไว้ข้างๆก่อน One cannot find enlightenment carrying fear with them. คนที่จะตื่นรู้ว่าเราไม่สามารถจะเอาความกลัวติดไปกับเราได้ That is impossible. มันเป็นไปไม่ได้เลย Fear, as I mentioned, is artificially created, implanted in people long ago. Fear ซึ่งสกอตพูดถึงเนี่ยนะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อนานมาแล้ว
constructive, uplifting, good, and change in consciousness. And that cannot come about by putting out good wishes for yourself and fear of other things at the same time. เราไม่สามารถจะสร้างสรรค์คิดอะไรสิ่งที่ดีๆได้แล้วอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะความกลัวก็เข้ามาอีกนะคะมันเหมือนกันเดินคู่กันไปแบบนี้ It's a trick of tyrants that's very ancient. ซึ่งมันเป็นเรื่องของไทยแล้วนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้ว Splits the spherical being you really are in half and puts out love for your family and good life and fear of Armageddon at the same time. มันเหมือนกับว่าเรามีอะไรกลมๆของเรานะเป็นรักมากใช่ไหมครึ่งหนึ่งเรารักเราอะไรครอบครัวเราปรารถนาดีอีกครึ่งหนึ่งเรามีความกลัวอยู่นะคะ Those are opposing forces. อันนั้นก็คือทำให้มันมีพลังงานที่มันดึงเข้าหากัน They neutralize each other and ground the energy to the earth. พอมันพลังงานมันดูดเข้าหากันใช่ไหมพลังงานนี้ก็คือจะถูกดูดลงมายังโลกของเรา So beings stay stuck, reincarnating in bodies. They never get out of it until they finally let go of that. และนี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้เราเกิดการเวียนว่ายตายเกิดกันไม่หลุดจากโลกนี้สักทีนะคะ It is a free will choice. มันเป็นทางเลือกของ free will. So one could say honestly that the first thing to recover is the understanding and knowing of what free will really is. นั่นคือสิ่งที่เราควรจะรู้โดยเป็นระดับต้นๆเลยนะคะว่าจริงๆแล้ว free will คืออะไร Let me describe it for you in a way that's not defined on Earth. Free will is the ability to utilize the imagination, the ability to see into the multidimensional universe through the hue, and have direct conscious experience with it because we're required to know the multidimensional universe. free will ในความหมายที่จะอธิบายให้พวกเราฟังนะคะซึ่งให้เข้าใจซึ่งไม่ใช่อย่างที่คนบนโลกเข้าใจการใช้ free will ถูกต้องก็คือว่าการใช้ free will ต่างๆเนี่ยนะคะให้ถูกต้องอย่างมีประโยชน์เพื่อทุกสรรพสิ่งนั่นเองนะคะ Faith will not do it by itself. ความศรัทธาต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้เรามี free will อะไรได้นะคะ Faith or belief in something is a good place to start, but it has to end in direct experience. ความศรัทธาหรือความเชื่อมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะแต่จุดจบที่ดีควรจะนำไปสู่การมีประสบการณ์ตรง Otherwise, people leave this life when the body stops working in fear with faith, but no real knowing certainty about anything. เพราะว่าเราจะอยู่กันในความกลัวนะคะโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยว่าอะไรคือความจริงหรือไม่จริง When someone leaves this life in fear, then they tend to create similar conditions and are drawn right back here again. คือเวลาเราทิ้งโลกจากโลกใบนี้ไปด้วยความกลัวนะคะมันก็คือจะต้องกลับไปที่ Now, you are not now, nor have you ever been a physical body, ever. ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนพวกเราไม่เคยเป็นร่างพวกตัวตนที่จริงของเราไม่ใช่ร่างกายที่เป็นกายอย่างนั้นเลย So the one most important thing that you have to remember and recover สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่จำเป็นที่พวกคุณจะต้องจดจำได้ This is the same for all of us. Say again. And you close your eyes, if you can, ให้ which means putting down your phones, หลับตาแล้วก็วางโทรศัพท์ลงนะคะ putting aside your internet, stopping the connection with the outer world, which is mostly negative in nature. หยุดการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกชั่วคราวนะคะ You've always had the ability, เราทุกคนมีความสามารถ even if you don't remember it or you don't have confidence in it yet, you have this ability. เรามีความสามารถนะคะไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามในตอนนี้ It takes a real guide to assist you to remember who you are, to learn how to drop fear and negative things for good. วันนี้นะคะเราจะออกเดินทางกันก็จะนำทางพวกเราเพื่อประโยชน์ของทุกสัตว์เพื่อประโยชน์ของทุกคน When you close your eyes, you're shutting off a lot of the brain that deals with taking light and information in through the eyes from the physical planet Earth. เวลาที่เราหลับตานะคะก็คือเราตัดจากการเชื่อมต่อจากทุกสรรพสิ่งทางกายเนื้อนะคะ When you close your physical eyes,
what you call the inner eye of the Atma, the core of your being, starts looking out into the multidimensional universe. เมื่อเราหลับตาด้วยเมื่อกายเนื้อเราหลับตานะคะตาในหรือเราเรียกว่าที่เป็นอัตมานะคะจะเริ่มมีการทำงานและเชื่อมต่อกับจักรวาล You'll still hear things. เรายังได้ยินเสียง Hear a door open or someone walk or breathing. But that's okay. It's a defense mechanism that will bring you back to the body if there's danger. You are not in any danger and you will not be in any danger. เวลาเราหลับตาเรายังสัมผัสสิ่งต่างๆรอบข้างของเราได้นะคะมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเป็นกลไกของร่างกายที่ทำงานเป็นอัตโนมัติแต่เวลาที่เราออกจากนี้จะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นเลย Whenever I travel to a conference or go anywhere in the world, 3 ships, about 30 foot in diameter, with personnel aboard, go with me. เวลาที่สกอตไปประชุมที่ไหนนะคะไม่ว่าที่ไหนบนโลกนี้นะคะจะมียานบินที่มีความกว้างประมาณขนาดประมาณ30 ฟุตนะคะไปกับสกอตด้วยเสมอ 3 such ships are hovering above the hotel right now. ตอนนี้ยานบินทั้ง3 ลำก็ลอยอยู่เหนือโรงแรมของพวกเรา There are volunteers in the Galactic Alliance who are very well trained, who help you leave your body and go out on a journey in the multiverse for your well-being, for your enlightenment. จะมีอาสาสมัครของจากแลกติกนะคะจะมาช่วยพวกเราในการเดินทางเพื่อเราเดินทางไปในจักรวาลต่างๆได้นะคะเพื่อพวกเราได้มีการเรียนรู้และมีประสบการณ์ตรง There is no negative nature in the hue. ในพลังในเสียงของฮิวในพลังงานฮิวจะไม่มีพลังงานลบใดๆเลย When you're out in space, outside the atmosphere of Earth, you cannot bring negative thoughts and emotions with you and try to dump it out there because it will not receive it. เมื่อเราอยู่ในชั้นเหนือชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปนะคะเราจะไม่เอาพลังงานลบใดๆขึ้นไปได้ด้วยเลยเพราะพลังงานของฮิวจะได้รับพลังงานลบนั้นเลย Positive and negative, good and bad, are left within the atmosphere of the planet. ไม่ว่าจะเป็นลบบวกอะไรต่างๆที่อยู่ในโลกของเรานะคะก็เอาไปขึ้นไปไม่ได้ The creative imagination is your ability, like daydreaming, to simply see something or imagine something somewhere else. เราใช้จินตนาการของเรานะคะเหมือนกับเวลาที่เราฝันกลางวันว่าเราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ไปที่นั่นที่นี่ Everyone in the hotel knows how to daydream and has since childhood. ทุกคนในที่นี้รู้ดีว่าเราฝันกลางวันเป็นยังไงนะคะเราทำกันเป็นตั้งแต่เราเป็นเด็ก In this case, because of this guidance, you are being aware and becoming aware that when you imagine, you're actually looking somewhere into the multidimensional nature of creation. เพราะว่าเราทุกคนได้มาอยู่ในที่นี้นะคะเวลาที่พวกเราจินตนาการอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามนั่นคือพวกเราได้ไปอยู่ที่นั่นจริงๆ Your body will go into the trance state called sleep, even though you're quite consciously aware of my voice because we are telepathic beings. พวกเราอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าเป็น trance นะคะหรือคล้ายว่าเป็นกึ่งหลับอะไรประมาณแบบนี้นะคะแต่เรายังรู้สึกตัวตลอดเวลาและก็ยังได้ยินเสียงสกอตนำทาง This means that our true form of communication is consciousness to consciousness, not through vocal cords. การสื่อสารของเรานะคะก็คือสื่อสารกันด้วยจิตกับจิตไม่ได้สื่อสารกันด้วยเสียง When I'm speaking with all of you, I am speaking with you telepathically. To you, the real being hovering above that body in the hotel right now. เวลาที่ตอนนี้คือซอสกำลังสื่อสารกับเรานะคะเป็นการสื่อสารระหว่างตัวตนที่แท้จริงของพวกเราอยู่ในชั้นบรรยากาศ So this is not about mindless entertainment or feeding you information. สิ่งนี้นะคะไม่ได้ทำเป็นเพื่อการบันเทิงหรือว่าเป็นการป้อนข้อมูลใดๆให้ทั้งสิ้น This is about sharing truth with you that's been deliberately hidden and then going on a journey to recover it. แต่เป็นการให้ความจริงนะคะให้กับพวกเราได้รับรู้ความจริงในการออกเดินทาง With daydreaming, just like you know how to do, imagine what it would be like for you to be near the ceiling of the hotel, looking down on your body, sleeping there. เ
มือนกับเวลาที่เราแต่งกลางวันที่เราทำกันเป็นนะคะให้เราจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือเพดานของโรงแรมแล้วมองลงมาอย่างร่างกายของเรา That's very easy. You daydream about going to a ski trip, about going to the beach, going to the store. Before you can ever make your body get in a car and go there, you have to imagine first. มันง่ายเลยเหมือนกับเวลาที่เราจินตนาการถึงเวลาที่เราไปเล่นสกีเราไปทะเลหรือเราไปที่ร้านของชำซื้อของอะไรต่างๆนะคะนั่นก็คือเราจินตนาการแบบนั้นเลยเหมือนกันเลย So leaving your body, keeping it safe and on automatic is easy. การที่เราจะทิ้งร่างกายเอาไว้โดยที่ยังมีความอยู่ยังปลอดภัยอยู่นะคะมันง่ายมากๆเลย You all do it every night anyway. พวกเราก็ทำกันแบบนี้อยู่แล้วทุกคืน There's only fear, subconscious fear, that keeps people from bringing back awareness of what they're doing when they're out of their body at night. มันคือความกลัวนะคะเป็นเทคโนโลยีของความกลัวที่ทำให้พวกเราไม่สามารถเอาประสบการณ์ต่างๆที่เราออกไปมีตอนกลางคืนได้กลับมาอย่างในชีวิตปัจจุบัน Therefore, subconscious means you're not aware of it, what's influencing your decision making. subconscious นะคะหรือในภาวะของความกลัวอะไรต่างๆทำให้เรามีความกลัวและตัดสินใจอะไรก็ผิด This work and why I'm here for your benefit is though you'll become aware that you are not conscious programs. ในการออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะก็คือจะมี being มาช่วยทำให้พวกเราจะรู้สึกเขาเรียกว่าได้มีประสบการณ์ได้รู้สึกว่าเราจำได้เรามีประสบการณ์จริงๆ We learn how to put them aside of our own free will. Just turn them off. Don't give them any attention. เราก็คือมาเรียนรู้กันที่จะวางความกลัวอะไรต่างๆเอาไว้ก่อนนะคะยังจะไม่ให้ความสนใจไม่ใส่ใจกับความกลัวนั้นไว้ชั่วคราว This is how we gain mastery. นั่นก็คือวิธีการที่เราจะกลับไปเป็นมาสเตอร์ของตัวเราเอง This is how we recover awareness of who and what we are that has never been a physical body. นี่คือวิธีการที่ทำให้พวกเราได้จดจำตัวของแท้จริงของเราได้ว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้เลย This is how we go about recovering awareness of why we exist, our destiny to be a co-creator with the source behind all life. ที่ทำให้พวกเราได้จดจำได้นะคะว่าพวกเราคือเป็นมีจิตสำนึกทำให้พวกเราจำได้ว่าเราเป็นคนคุยเรื่องกับซอสนี่ The books I've written are classified in two ways: UFO extraterrestrial, mind, body, spirit, nonfiction, and action adventure fiction, in order to provide the staircase for you to have a recovery of what and who you are. ในหนังสือของสกอตนะคะก็จะเขียนไปในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ UFO นะคะเรื่องของจิตวิญญาณและเรื่องของการมีประสบการณ์การเชื่อมต่อก็คือจะทำให้พวกเราได้มีประสบการณ์ตรง I would prefer to have published them as nonfiction, but I was instructed otherwise. แต่ว่าเรื่องของกฎทางโลกของเรานะคะเลยต้องพิมพ์ในเรื่องของมันเป็นคำว่า fiction นะคะหรือเป็นนิยาย Telling anybody something is purely nonfiction without being able to provide them the way to experience what you write about for themselves is worthless. ก็คือมันค่อนข้างที่จะยากนะคะทำเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดจู่ๆแล้วคุณบอกว่านี่คือความจริงแล้วเขียนออกมาในเชิงที่ไม่ได้เป็นนิยายคนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรต่างๆก็คือจะไม่เชื่อและไม่เกิดจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย People don't take fiction seriously anyway. ยังไงก็แล้วแต่นะคะหนังสือนิยายก็เหมือนกับคนก็อ่านเป็นทั่วๆไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เชื่ออะไรมาก Even though it's true that anything you can imagine exists somewhere else. แต่ว่าถ้าเกิดความจริงก็คือแม้ว่าถ้าเราได้มีการจินตนาการจริง Anything and everything. ๆอะไรก็ได้ทุกสิ่งที่คุณจินตนาการ People do not make up what they write about in their brains they grew up with. ในการเขียนของหนังสือของสกอตเนี่ยนะคะมันคือการเขียนหนังสือซึ่งในการเขียนที่เกิดจากการเห็นภาพในการเห็นภาพในการมองเห็นภาพต่างๆมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง That all comes about because consciously most authors are looking into the multiverse and writing about things they see in a trance state. เพราะเกิดจากการเห็นสิ่งต่างๆนะคะเห็นจากตัวตนที่แท้จริงนะคะแล้วก็นำสิ่งต่างๆที่เห็นนั้นมาเขียนเป็นหนังสือ
like Star Wars or The Lord of the Rings, อย่าง Lord of the Rings นะคะ or any other thing that's been out there that's made studios a lot of money and made people very successful. There's no point or purpose to having wealth and power if it traps you to thinking you're a physical body on earth. ซึ่งในหนังสือนี้นะคะก็คือทำมาเป็นหนังด้วยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากมายนะคะแล้วก็ได้เงินทองมากมายแต่ในการประสบความสำเร็จและเงินทองมากมายนะคะถ้าเกิดว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดเรายังติดกันอยู่บนโลกใบนี้ Because most people don't know the difference between what they are and their physical body. เพราะพวกเขาคนบนโลกสมัยยังไม่ได้รู้ว่ายังไม่ได้รู้ความจริงหรือความแตกต่างเลยว่าร่างกายของเรากับตัวตนที่แท้จริงของเรามันเป็นยังไงมันคืออะไร Nothing anybody acquires here can be taken with them when they leave. ในเรื่องของจิตสำนึกเรื่องของการรู้เนี่ยนะคะมันไม่มีใครจะเอาจากเราไปได้เมื่อเราทิ้งร่างกายไว้ Imagine what you were doing by the ceiling down on your body, just watching it. จินตนาการนะคะ Now imagine being out in space. That's right, outer space. You can see the Earth with its atmosphere, polar ice caps in the distance. ก็จินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือบรรยากาศโลกนะคะแล้วเราก็จะเห็นขั้วโลกของเราที่มีน้ำแข็งอยู่ You can see the moon circling the Earth, pockmarked with meteor craters. It does not turn on its axis. แล้วเราก็มองเห็นพระจันทร์นะคะซึ่งไม่ได้มีการหมุนรอบตัวเอง It circles the Earth without turning at all. ซึ่งพระจันทร์ดวงจันทร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีการหมุนรอบตัวเองเลย In the distance, you can see the yellow sun. แล้วไหนมองไปไกลๆเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ You can see millions of stars all around us in every direction. แล้วเราก็จะเห็นดวงดาวที่อยู่รอบๆเราเป็นล้านๆดวง Big blue ones, yellow ones, and red ones. เราเห็นพระอาทิตย์นะคะก็คือจะมีสีแดงสีน้ำเงินและสีเหลือง When you look at the energy in space between the Earth and yourself, it looks black at first, and then you realize you're looking at a white golden field of energy. It's not black at all. ตอนแรกเราที่เรามองไปรอบๆตัวเรานะคะเราจะเห็นเป็นความมืดรอบๆตัวเราในความว่างหันแต่ถ้าเรามองใหม่อีกครั้งนึงแล้วเราจะเห็นเป็นพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่รอบๆตัวเรา You look down, you can see your bare feet standing in outer space outside the planet's atmosphere. ถ้าเรามองมาที่เท้าของเรานะคะตอนนี้เรากำลังลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกของเรา This is a physical form. We're in a circle around a friend of mine. All of you in the hotel are in a circle. ซึ่งเราทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนี้นะคะเรายืนเป็นวงกลมล้อมรอบสกอตแล้วก็เพื่อนๆของสกอต You're looking at your feet, you're looking at each other, and you're looking at a body that looks like it's about 36 years old, perfect and flawlessly. เรามองดูที่เท้าของเรานะคะแล้วเรามองดูรอบๆเพื่อนๆในโรงแรมของเราที่อยู่ด้วยกันนะคะทุกคนก็คือมีลักษณะร่างกายที่ประมาณ36 ปีเป็นแบบใสๆนะคะแล้วก็สุขภาพดีหุ่นดี This is not a physical body, it just looks like one. It's made of pure energy. ที่เห็นนะคะไม่ใช่เป็นร่างกายนะคะแต่ว่าเป็นร่างกายทางพลังงาน This is how you present yourself to others. นี่คือเป็นร่างกายที่เราใช้ในการแนะนำแสดงตัวให้คนอื่นเห็น When you look above the heads of everybody in the circle, you see a spherical, radiant energy orb above the head of these bodies. แล้วถ้าเกิดเรามองขึ้นไปข้างบนนะคะเราก็จะเห็นเป็นพลังงานกลมๆนะคะที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเราทุกคนแต่ละคน That is who you really are. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคน Round, like a planet, like a moon, like a sun. กลมนะคะเหมือนกับดวงดาวเหมือนพระจันทร์เหมือนกับโลก They are round because they are patterned after their creators. เหตุผลที่กลมเพราะว่านั่นคือเป็นการทำงานเหมือนกับ
ก๊อปปี้มาจากของพระผู้สร้างนะเพราะเขาไม่สร้างก็ปรุงนะ It is not true that human bodies are made in the image of the Creator. That is not true. ไม่เป็นความจริงนะคะที่เขาบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยก็คือว่าเป็นสร้างมาจากลักษณะร่างกายของพระผู้สร้าง The source behind all life, the actual source, far above the void, known to certain esoteric groups on Earth, is round. พระผู้สร้างนะคะที่เราทุกคนบนโลกรู้จักกันดีนะคะที่อยู่เหนือสูงขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศโลกของเราเหนือความว่างขึ้นไปลักษณะก็คือโปร่งนะคะ Same as you, ซึ่งเหมือนกับพวกเราเลยก็โปร่งเหมือนกัน because you're made of the same substance that it is. เพราะเราเองก็คือสร้างมาจากพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างเลย What you really are is an energy that is not physical matter, is not nuclear, is not DNA. It cannot be harmed by weapons, technology, or evil beings. ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็คือตัวตนที่แท้จริงนะคะเป็นพลังงานที่ไม่ใช่เป็นพลังงานของฟิสิกส์ไม่ได้เป็นพลังงานทางโลกไม่ใช่มีเบรนจีไม่ใช่พลังงานแต่ทั้งสิ้นแต่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้าง There is a being standing in the center of what we all are. His name is Ambassador Torelli. มีบีอิงนะคะที่ยืนอยู่เป็นจุดโฟกัสตรงกลางนะคะที่พวกเรากำลังมองเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นแบสเซเดอร์ทอร์เรียนนะคะทูตทอร์เรียน He's 18 feet tall, much taller than us. And there's a big spherical being hovering above the form he's showing me. ทอร์เรียนนะคะสูงประมาณ18 ฟุตนะคะแล้วก็จะมีคุณโฟกัสมากกว่าตัวที่แท้จริงลอยอยู่เหนือศีรษะขึ้นไป He is like a Greek god, long, slightly wavy blonde hair, big blue eyes, slightly pointed ears like an elf in a silken gown. ลักษณะของทอร์เรียนนะคะลักษณะคล้ายๆกับเป็นพระเจ้าของกรีกโบราณนะคะคือผมจะอยากศกเป็นลอนๆนะคะตากลมโตสีฟ้าแล้วก็หูแหลมหน่อยนะคะมีความสูงประมาณ18 ฟุต He has 2 thumbs up, and around each fist was a golden halo of light. ทอร์เรียนชูนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้วนะคะแล้วลำนิ้วโป้งเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นสนามพลังงานกลมๆนะคะสีทอง He's brought that energy here from the realm of the Atma plane, above the void, from Southdown's realm. ทอร์เรียนดึงเอาพลังงานนี้นะคะก็คือพลังงานที่ถูกส่งมาจากพลังงานของแอตมาเพลนก็คือพลังงานที่สร้างนามอยู่นั่นเองนะคะมาที่มือที่นิ้วโป้ง2ของทอร์เรียน Out in space, here, you don't feel cold, you don't feel heat, you don't harmed by radiation from the sun. ในชั้นบรรยากาศเนี่ยนะคะเราจะไม่รู้สึกหนาวไม่รู้สึกหิวไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกอะไรเลย Torellian is providing this energy that comes from the realm above the void as a form of protection and to clear a path for our ถ้าเราได้นำพลังงานจากที่เหนือโวยขึ้นไปเนี่ยนะคะลงมายังให้พวกเราเป็นพลังงานของการปกป้องนะคะและเป็นพลังงานที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ตรง Satnam, I will describe him as standing to the right side of Ambassador Torellian, smiling at you. He's bald, bronze skin, about 6 feet tall. Looks to be about 36, but ageless. ซ่อนนามนะคะที่อยู่ทางด้านขวาของทอร์เรียนนะคะตอนนี้กำลังยืนให้ทุกคนก็คือศีรษะล้านนะคะเป็นลำตัวเนี่ยก็คือสีทองนะคะก็สูงประมาณ6 ฟุต Now he has a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, bare-chested, very built, and 2 gold bracelets on each of his upper arms. ซ่อนนามนะคะใส่เหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นกระโปรงผ้านะคะยาวๆนะคะคลุมลงไปแล้วก็ไม่ใส่เสื้อนะคะแล้วมีเหมือนกำไลแขนอยู่2 ข้างอยู่ที่ต้นคล้ายๆข้างแขนนะคะต้นแขน He resides on the Atma plane above the void. ซ่อนนามอยู่ที่แอตมาเพลนนะคะอยู่เหนือโวยหรือความว่าง He looks to be from India, but he is not from India. ลักษณะของซ่อนนามเหมือนลักษณะคล้ายๆคนอินเดียนะคะแต่ซ่อนนามไม่ได้มาจากอินเดียนะ Has bronze skin, but golden, radiant golden eyes. ซึ่งสีผิวของซ่อนนามเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนสีทองนะคะแล้วก็ตาก็สีทองนะคะรัศมีก็เปล่งออกมาเป็นสีทอง He is with us to give us permission to go to his realm at the end of this journey before we return to Earth.
สร้างงานมาที่นี่นะคะก็เพื่อจะอนุญาตให้พวกเรานะคะไปยังดินแดนของสร้างงานได้นะคะแล้วก็จะกลับมาได้ Tyrolean points out in space away from Earth. You can see what looks like an hourglass of blue-green light. Big opening, and it goes to a narrow center in the distance, and it's whirling like clockwork, like luminous blue-green water in space. โทรเลียนนะคะก็คือจะให้ชี้ให้พวกเราเห็นนะคะก็คือข้างหน้ามันเป็นพลังงานที่กำลังหมุนอยู่นะคะมันเป็นคล้ายๆแก้วนะคะก็คือเป็นใสๆที่เรามองเห็นว่ามีพลังงานสีเขียวน้ำเงินที่หมุนวนอยู่ตรงนั้นนะคะ Tyrolean serves this purpose as a focal point to keep us all focused on gaining benefit from the journey and not wasting exploring. ที่โทรเลียนมายืนตรงนี้นะคะให้พวกเราเห็นคือเป็นให้จุดให้พวกเราโฟกัสนะคะเพื่อจะได้นำพวกเราในการออกจากที่ได้ไม่งั้นพวกเราก็จะไปโฟกัสตรงจุดอื่นกัน Consider that each of us is like a planet revolving around a central point. Tyrolean's the central point, and I'm standing to his left side now. You can see me there. My body looks to be about 36. พวกเราเองนะคะก็เหมือนกับว่าพวกเราเองก็เหมือนกับเป็นดวงดาวต่างๆที่หมุนรอบกับใจกลางเหมือนหมุนรอบดวงอาทิตย์อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าสกอตเนี่ยยืนอยู่ด้านซ้ายของเทอร์เรียนนะคะมีความสูง6 ฟุต It looks like very much like Calum in the Emerald Doorway book. ซึ่งสกอตดูลักษณะคล้ายๆเคเลนในหนังสือ The Emerald Doorway นะคะ Hair's part of the same way. ลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนเคเลนในหนังสือเล่มนั้นเลย It's a pure energy body. It is not physical matter. ร่างกายก็คือเป็น pure energy นะคะเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะไม่ใช่ร่างกายที่เป็นกายเนื้อหมดบนโลกใบนี้ It is being projected from the white core of the spirit being I am, hovering above it. ซึ่งร่างกายของสกอตเนี่ยนะคะก็คือถูกเขาเรียกว่าส่องออกมาจากcore energy ตัวตนที่แท้จริงของสกอต Tyrolean's starting to move, and we're moving in a circle with him. We're going to go into that vortex, that emerald green, clockwise whirling vortex, until we appear in the opening like a dime to the size of a dinner plate. ตอนนี้ทาร์เรียนก็เริ่มมีการขยับนะคะแล้วก็เราทุกคนก็จะมีการขยับด้วยกันลักษณะเป็นกลมๆนะคะเข้าไปอย่างที่ vortex ตรงนั้นนะคะเข้าไปในเส้นทางเป็นประตูนะคะเป็นช่องทางแล้วถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกับพวกเราเนี่ยเป็นเหมือนเบรเล็กๆนะคะเข้าไปในช่องทาง vortex นี้ And as we move through it, you can see way off in the this whirling, looks like water, but it's glowing. เวลาที่พวกเราเข้าไปใน vortex ตรงนี้นะคะมันคือเป็นพลังงานเหมือนกับเป็นน้ำไหลด้วยนะคะน้ำวนอยู่นะคะเราเข้าไปในพลังงานตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ส่องแสงประกาย As we move through it, we suddenly shoot through to the other side and we find ourselves looking behind us, and we see this hourglass-shaped vortex dwindle and vanish. ตอนนี้นะคะก็คือเราเมื่อกี้เราทะลุเข้าไปใน vortex นะคะแล้วก็ออกไปที่ปลายทางอีกทางหนึ่งของ vortex นะคะแล้ว vortex ที่เราเห็นลักษณะเหมือนเป็นแก้วใสๆและเป็นพลังงานสีเขียวๆนะคะตอนนี้ค่อยๆหายไป Down below us, when we look the other way, we see the planet Saturn with its ice rings in our solar system. แล้วให้เรามองลงมานะคะตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ดาวเสาร์นะคะแล้วก็จะมีวงแหวนที่เป็นน้ำแข็งอยู่รอบๆดาวเสาร์ When you look under your feet, remember you have a body form that's made of energy. You can see a white gold light everywhere, and it has the sound of roaring thunder, but it's gentle. It doesn't make you afraid. เรามองไปที่เท้าของเรานะคะเราจะเห็นได้ว่าเท้าของเรานั้นยืนอยู่ในพลังงานแสงสีขาวทองนะคะเราได้ยินเหมือนเป็นเสียงฟ้าร้องฟ้าลั่นอะไรอยู่นะคะแต่ไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวใดๆเลย Down in the ice rings, remember, they're about 1.5 miles thick, and they're made of big chunks of ice. That's what makes up the rings of the planet Saturn, a big gas giant. ในวงแหวนที่เป็นน้ำแข็งนะคะซึ่งมีความยาวความกว้างและประมาณ1 ไมล์ครึ่งนะคะ And you look down in the rings down below the surface of these ice, you see a 1-mile-long, cylindrical-shaped Emerald Star cruiser. แล้วเรามองลงมาที่
ที่วงแหวนของดาวเสาร์นะคะเราจะเห็นยาวนะคะที่มีความยาวประมาณ1 ไมล์นะคะเป็นคล้ายๆเป็นทรงที่ก้าวที่เป็นยาวๆนะคะ It's slightly flattened on top. It has a pale blue glow around it, which is an antigravitic light. It's a mile long, has a curved bridge control windows, people inside it, and an identical one on the far end of the planet. ซึ่งในยานนี้นะคะด้านบนมันเหมือนจะเป็นแบบเรียบๆแบนๆนะคะส่วนแล้วก็ในรอบๆยานเนี่ยจะมีเขาเรียกสนามพลังงานของเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะคะแล้วก็ทางด้านหน้าและด้านท้ายของยานนะคะก็คือจะเป็นหน้าเหมือนจะเป็นหน้าต่างนะคะว่าเป็นศูนย์ข้าบัญชาของยานก็จะได้มองเห็นทั้งสองฝั่ง You can see several Scout class vehicles. They're about 30 feet across, 3 semi-spheric pods underneath, moving toward the central hall. เราจะเห็นยานบินประมาณ2-3 ลำนะคะแล้วก็เป็นยานลูกนะคะหรือเป็นยานสำรวจนะคะซึ่งมีความใหญ่ประมาณ30 ฟุตนะคะค่อยๆบินเข้ามาในยานแม่ This mile-long ship is permanently stationed for now in our solar system. นี่ขอเรียกว่าเป็นยานแม่นะคะอันนี้ก็คือสเตชันก็คืออยู่ที่ดาวเสาร์นะคะอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเรา Those scout ships do not enter this mothership through launch bays. ก็คือยานลูกนะคะก็คือว่าเข้าไปอะไรผ่านเข้าไปเลยนะคะเข้าไปที่ลานจอดในยานแม่ The electromagnetic or gravitic field that surrounds them, the toroidal field, can be changed in rate of vibration so that they simply become transparent and pass through the metal hull. ในสนามในของยานลูกเนี่ยนะคะจะมีสนามพลังงานอยู่รอบๆยานของลูกเนี่ยยานลูกเนี่ยนะคะซึ่งพวกเขาสามารถจะปรับพวกความถี่ปรับพลังงานต่างๆเนี่ยนะคะทำให้ยานสามารถจะทะลุเข้าไปในยานแม่แล้วก็ไปลงจอดได้ As it passes through the hull, you can see a big football-sized hangar bay in the middle section. ในส่วนของกลางยานนะคะเราจะเห็นความใหญ่ของลานจอดประมาณสนามฟุตบอลนะคะ There are 3 ships. One is entered and is hovering down to land. When it gets inside, it lowers its vibration rate, molecular time rate, and becomes solid again and lands on the floor. เราจะเห็นยานลำหนึ่งเนี่ยนะคะที่กำลังจะลงจอดอยู่ที่สนามนี้นะคะถึงตอนที่กำลังจะลงจอดเนี่ยเมื่อกี้ที่เขามีการปรับสนามพลังงานรอบตัวอย่างนะคะทำให้ยานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นโปร่งนะคะทีนี้พอเขาจะลงจอดพอลงจอดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยยานจะกลับสภาพเหมือนกับเป็นยานที่เป็นของแข็งอีกครั้งหนึ่ง The Trillion is moving around to the right side of the front of the ship about a third of the way down the hall. ความไม่ถนัดนะคะก็นี่ก็คือเรากำลังจะเดินออกไปที่ห้องโล่งๆนะคะ We're simply following him as the beings we are. เรากำลังจะตามไปนะคะเราออกจากงานแล้วก็เดินตามหมายถึงว่าเรามองตามเข้าไปนะคะ And you're going to see him enter the hall just like the ship did. You can see right through it where he's coming to stand on a plush blue carpet in a massive observation lounge. โอเคค่ะโทษค่ะก็คือว่าอย่างทรเลียนแล้วก็เราทุกคนเนี่ยค่ะก็คือทะลุเข้าไปในยานเหมือนกับที่ยานทำเลยนะคะแล้วเข้าไปที่ห้องหนึ่งนะคะที่เราจะไปยืนอยู่บนพรมที่เป็นสีน้ำเงินพรมนุ่ม And the rest of you find yourself suddenly looking down at your feet, wiggling in this plush blue carpet. เราทุกคนนะคะตอนนี้เรามายืนอยู่บนพรมในห้องในยานแล้วนะคะเราก็กำลังมองเท้าตัวเองกำลังเหยียบพรมนุ่มๆอยู่ This carpet is on the upper half of the ship, which is 60 feet high, several hundred feet long, and Trillian's 18 feet tall, so he fits very well here. ก็คือห้องที่เรายืนบนพรมที่เรายืนอยู่นะคะก็คือเป็นอยู่ช่วงบนของยานแม่ที่เราเข้าไปนะคะซึ่งห้องที่เราอยู่มีความสูงประมาณ60 ฟุตนะคะซึ่งความยาวนี่ประมาณ100 ฟุตซึ่งในความสูงขนาดนี้ทอร์เรนก็คือยืนได้สบายเพราะทอร์เรนสูง18 ฟุต You look out these windows, you see that there are a whole series of horizontal, oval-shaped view windows, about 6 feet long, 3 feet wide, that line the entire upper center section of this ship. ในห้องที่เราอยู่เนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นหน้าต่างเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นรูปลักษณะ
เป็นเหมือนเป็นวงรีรูปไข่นะคะก็คือเต็มเลยหรือยาวเป็นหน้าต่างเต็มลำ You begin to notice that there are blue glass oval tables on this carpet and egg-shaped white chairs with blue cushions, and there are ship's personnel, two of them sitting across the table from all of us, who are standing several levels beside Torellian. คือตอนนี้นะคะพอเราอยู่ในห้องนี้เราเห็นว่าในห้องนี้ก็คือจะมีโต๊ะที่เป็นเหมือนกับเป็นโต๊ะกระจกสีน้ำเงินและเป็นเก้าอี้ลักษณะเป็นรูปเลข 8นะคะมีเจ้าหน้าที่ของยานเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อต้อนรับพวกเราอยู่แล้วก็มีเทอร์เรียนอยู่ด้วย And they stand to greet you, a man and a woman about 36, maybe 40 looking, ageless. And they are a man and a woman who are several thousand years old. ในที่นี้นะคะเจ้าหน้าที่ของยานที่คนที่อยู่ในยานเนี่ยเขาลุกขึ้นมาพูดทักทายพวกเรานะคะพวกเขาเองก็มีลักษณะอายุประมาณ36 ปีนะคะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะคะ They're the co-commanders of this Emerald Star cruiser from the Galactic Alliance. แล้วก็จะมีผู้บังคับบัญชาของยานนี้นะคะเป็นผู้สามีภรรยา The humans from the planet they come from have 4-stranded DNA, not 2. ซึ่งการที่พวกเขามาเนี่ยนะคะ DNA เขาจะเป็น4 สายนะคะไม่ใช่2 สายของพวกเรา And they point to Torellian and explain to all of you telepathically that Torellian's race originally seeded human and humanoid life throughout many galaxies several billion years ago. ผู้บังคับบัญชานะคะก็คือชี้ไปที่ทอร์เรียนนะคะแล้วก็บอกว่าทอร์เรียนนี่คือเป็นเผ่าพันธุ์ที่ให้เขาเรียกให้ DNA กับเผ่าพันธุ์ของผู้บังคับบัญชานี่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่าให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยนะคะกับหลายๆดวงดาว In other words, they helped develop higher forms of DNA bodies that Atmos could run like human. ซึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ให้เขาเรียกอะไรนะให้ DNA นะที่ทำให้อันมาเนี่ยสามารถที่จะมารันบอดี้ต่างๆได้นะคะ When they had guided races, the beings, the Atmos, running physical bodies like human on other worlds, until they became spacefaring races, they departed from this galaxy and were gone for a very long time until recently. อันนี้จับไม่ค่อยได้เลยนะคะแต่ก็คือตอนนี้เขาไปกับข้ามสองอันเดี๋ยวเราจะจับนั้นใหม่ And now you look and find that you are surrounded by men and women, over 300, that are ship's personnel. They're humanoid. Some have snake-like skin, no scales, snake-like eyes, bald. Some have long hair. Some have long earlobes. Some have blue skin. Some have green skin. Some have violet eyes. Tall beings with silver-like hair. And you'll see a number of the ship's personnel here, Oceanans, who have blue skin, slightly pointed ears, and are humans that can breathe underwater or on. ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะก็คือเราเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของยานนะคะมีอยู่ประมาณ300 คนนะคะก็มีลักษณะต่างๆกันไปนะเป็นทั้งเหมือนลักษณะเป็นคิวแน่นและคิวแน่นหน่อยบางบียิ่งก็คือลักษณะเป็นผิวสีเขียวลักษณะเหมือนงูนะคะบางคนผิวแบบคล้ายๆงูตาสีแดงตาสีฟ้านะคะบางคนก็ผมสีเงินนะคะบางคนก็ตัวสูงใหญ่ลักษณะก็บียิ่งบางบีก็คือลักษณะเหมือนกับเป็นกล้ามเป็นมัดๆนะคะแต่บางบียิ่งก็เป็นผิวสีน้ำเงินที่มาจากใต้มหาสมุทรนะคะซึ่งสามารถจะหายใจได้ใต้น้ำบางทีก็คือผมสีบรอนซ์นะคะผมยาวๆ The ship's personnel here, men and women, some of them are master teachers, but they are highly trained personnel, and they help you when you get out of your body from Earth to keep fear of the future turned off. เจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าชิปเปอร์ซันเนี่ยนะคะบางคนก็เป็นมาสเตอร์บีอิงนะคะซึ่งพวกเขาเนี่ยได้รับการฝึกมาอย่างดีเพื่อช่วยพวกเราในยามหลับนะคะให้มีการตื่นรู้ได้มีประสบการณ์ Which means they were with you and aware of you when you were up near the ceiling above the hotel. ก็นั่นก็หมายความว่าพวกเขาก็อยู่กับพวกเรานะคะตอนที่พวกเราลอยอยู่เหนือเพดานของโรงแรมตั้งแต่ตอนที่เราลอยอยู่เหนือเพดานโรงแรม
They're going to speak with you, one man, one woman, each one of you, and share something of a beneficial nature with you. And I will remain silent for a few moments while they do this. เดี๋ยวสกอตจะเงียบให้พวกเราพักหนึ่งนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของยานเนี่ยนะคะผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งเขาจะคุยกับเราแต่ละคนนะคะเดี๋ยวสกอตจะเงียบด้วยพวกเขาได้มีการคุยกับเราแต่ละคน However you perceive them, if you ask them, and only if you ask them, they can assist you every night when you leave your body back on Earth to remember more about who you are and why you exist. อย่างเจ้าหน้าที่หมายถึงว่าพีอีต่างๆเขาสามารถที่จะช่วยพวกเราได้นะคะถ้าเกิดพวกเราได้มีการร้องขอให้มาช่วยพวกเราได้จดจำตัวตนของเราเองได้ Then you're suddenly going to find that you are back in outer space around Terrellian, all of us in a circle. You can see there's a master teacher here named Ramu, who has a short cropped black beard, short cropped black hair, swarthy skin, dark skin, like a Tibetan, maroon robe, and a crystal staff 6 feet tall. ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเหมือนกับพวกเราจะออกจากยานนะคะแล้วมาสเตอร์ราหูก็มาปรากฏตัวขึ้นนะคะซึ่งมาสเตอร์ราหูเนี่ยสูงประมาณ6 ฟุตนะคะผิวสีน้ำตาลเข้มผมหยักศกนะคะแล้วก็มีหนวดมีเครานะคะแล้วก็เหมือนกับนุ่งชุดคล้ายๆเป็นชุดกระโปรงแล้วก็มีข้างมีหูนะคะออกสีมารูนสีออกแดงๆเลือดหมูประมาณนั้นนะคะ He has coal black eyes, and the staff is made of quartz. It's a device. It has the symbol of the Ankh across with a vertical oval hole atop it. ซึ่งมาสเตอร์รามูเนี่ยนะคะก็ถือเขาเรียกว่าถือไม้เท้าสูงประมาณ6 ฟุตเนี่ยนะคะตรงหัวไม้เท้าลักษณะเหมือนของอียิปต์นะคะที่ลักษณะกลมๆแล้วมีรูตรงกลางค่ะที่ทำตรงนั้นก็คือเป็นส่วนของคริสตัล You can see what he looks like and the staff in the doorway book. สามารถจะรู้ลักษณะแล้วก็ไม้เท้าของรามูได้จากหนังสือ The Emerald Doorway นะคะ Pelham, who has from Oceania, a planet on the other side of the galaxy, has pale blue skin. Pointed at โอพอลัมนะคะซึ่งมาจากดาวโอเชียนานะคะอยู่ที่โลกคู่ขนานที่3เนี่ยนะคะลักษณะก็คือเป็นผิวสีน้ำเงินอ่อนๆนะคะแล้วก็ผมดำประมาณช่วงไหล่นะคะผมดำมันขลับนะ He's joined us standing to the right side of Terrellian. We're still in a circle around them, all three. ซึ่งมาสเตอร์โอเปร่าได้อยู่ทางฝั่งขวาของเทอร์เรียนนะคะอยู่ด้านขวาเทอร์เรียน Well, Pelham looks to be about 40, slightly gray temples, emerald green eyes, jet black hair, and an elegant kind of silken garb. โอพาลัมลักษณะก็คืออายุประมาณ40 ปีนะคะแล้วก็ดวงตาออกสีเขียวๆนะคะแล้วก็ผมสีดำนะคะ These are both master teachers that teach at the Hugh Expansionary Academy. มาสเตอร์โอพาลัมเนี่ยก็คือเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะสอนอยู่ที่ Hugh Expansionary Academy. Some of you have been introduced to Etta and Din. They are master teachers, but they are not human. They are not on Earth. ตอนนี้นะคะเราก็ได้มีการรู้จักเอตธาและเดนนะคะซึ่งเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีลักษณะของคนนะคะ As cute as can be, courageous to a fault. They are silica-based DNA, not carbon like Earth humans. ทางที่ท่านเด่นนะคะก็คือจะมีเป็นซิลิคอนเบสนะคะไม่ได้เป็นคาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลกนะคะฉะนั้นลักษณะจะไม่ใช่คนนะคะ 3 feet long from their adorable nose, their tails. ความสูงความยาวทั้งตัวประมาณ3 ฟุตนะคะตั้งแต่หัวจนถึงหาง They have big bulbous blue eyes, long snout. When Etta is not smiling, but his mouth is closed, he looks like he's amused about something. ไอ้ท่านนะคะก็คือมีดวงตากลมโตนะคะสีน้ำเงินนะคะเวลาเขายิ้มก็น่ารักนะคะ His wife is more trim, big eyelashes,
obviously feminine. And when their tails glow like crystal opal in sunlight, they are able to levitate and fly through the air. They evolved this way on that planet. เอธานะคะซึ่งเป็นภรรยาของไม่ใช่ค่ะเบรนนะคะเป็นภรรยาของเอธานะคะที่ดวงตาก็คือจะมีขนตาจะงอนยาวกว่าเอธานะคะแล้วก็ที่หางนะคะทั้งเบรนเนี่ยคือเบรนเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งนะคะหางเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแสงใสๆเหมือนเป็นคริสตัลนะคะสามารถที่จะลอยจะบินได้อะค่ะ They're telepathic, just like we are, only they know it. They have photographic memories and they can speak with vocal cords. And they have a great sense of humor. ทั้งเบรนเนี่ยนะคะให้ค่ากับดินเนี่ยนะคะก็คือเป็นอะไรที่จริงๆแล้วเป็นคนตลกนะคะเป็นดินที่ตลกนะคะแต่ว่าคือเป็นมาสเตอร์เนาะแล้วก็ใช้ความเวลาสื่อสารเนี่ยสื่อสารกันด้วยทางจิตนะคะแล้วก็สามารถจะสื่อสารกันด้วยเป็นภาพก็ได้นะคะแต่ว่าคุณจะสามารถใช้กล่องเสียงพูดคุยกับเหมือนกับพวกเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน They also teach in the Hue Expansionary Academy. That is located inside above Satnam's realm, above the void. ซึ่งเอท่าเองนะคะก็เป็น Master Being นะคะสอนที่อยู่ Expansion Ray Academy ที่อยู่เหนือเพลงของซัดนามขึ้นไป When you look out in space, you suddenly realize that we are moving with Terrellian beyond the speed of light. Everything like stars is blurring by us, and we come to stop on the other side of the Milky Way galaxy, hovering above another planet, a mostly water-covered ocean. วันนี้นะคะเราก็คือออกมาอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะคือเราเหมือนกับเราเดินทางเหนือ speed of light นะคะคือเร็วกว่าแสงเลยนะคะแล้วเราก็ไปโผล่อยู่ที่อีกดาวหนึ่งนะคะ That ocean-covered world with the small islands near the equator has huge domed cities on it, pyramids inside. It's where Pelham comes from, and it's where Eta and Din come from. เราก็คือไปเมื่อกี้เรากำลังลอยขึ้นมาเราก็ไปโผล่ที่ดาวหนึ่งนะคะซึ่งมีน้ำทะเลเนี่ยปกคลุมมีพื้นน้ำมากกว่าพื้นดินนะคะแล้วก็จะมีโดมอยู่ใต้น้ำซึ่งเป็นดาวที่มาสเตอร์โอเพลัมกับเบรนเนี่ยอาศัยอยู่ที่นั่น If you want to have direct experience with them, you have to ask, and they can teach you things that people on Earth cannot teach you. ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะมีประสบการณ์ตรงกับพวกเขานะคะเราก็ต้องขอนะคะซึ่งพวกเขาจะสอนพวกเราได้โดยที่คนบนโลกไม่สามารถจะสอนพวกเราได้นะในเรื่องแบบนี้นะคะเราขอเขาได้ Next thing you notice, we're moving through space again. Now we're going back away from the far end of the galaxy to about a third of the way on the other side of the core. คือตอนนี้เราก็คือเมื่อกี้เราไปที่โลกคู่ขนานใช่ไหมคะตอนนี้เรากลับมาที่กาแล็กซี่ของเรานะคะอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี่ของโลกของเรานะคะ We are hovering above a world that looks much like Earth, but it's 4 times larger. No polar ice caps. ตอนนี้นะคะเรากำลังไปอยู่ที่ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ4 เท่านะคะ This is the world I came from when I first approached Earth long ago. It's called Nerexalum, the 3 continents centered over the equator. We're going to go down to the central continent. นี่คือเป็นดาวที่สกอตจากมานานนะคะก่อนที่จะมายังโลกใบนี้โดยที่ดาวดวงนี้เนี่ยก็คือมีขนาดใหญ่กว่าโลกเราประมาณ4 เท่าแล้วก็มีทวีปหรือ3 ทวีปนะคะแล้วนี่คือสกอตกำลังไปทวีปที่อยู่ตรงกลาง We're going to move through the atmosphere with Terrellian surrounding him. Remember, we are atmas, round spherical beings, until we stop to hover above a vast field. ตอนนี้นะคะก็คือเราทุกคนก็คือเรากำลังเดินทางกันกับแบบแพทหน้านะคะเรากำลังจะเข้าไปยังดาวดวงนี้ There is a 3 geodesic dome complex here. 3 beautifully built geodesic domes connected by 15 feet high transparent walkways. เรากำลังจะลงไปที่ดาวดวงนี้นะคะแล้วก็จะมีลักษณะโดมที่คือสร้างขึ้นมาเหมือนเป็น3 เหลี่ยมนะคะแล้วก็จะมีทางเดินที่เชื่อมต่อกัน This is the home I have away from home. อันนี้ก็คือเป็น
ไม่แน่ใจนะคะเป็นบ้านของหลอดเป็นดาวที่สกัดจากนั้น In the distance, you can see what look to be giant redwood trees, but they are a mile high, much taller, at the base of a long snow-covered mountain range. แล้วเรามองไปไกลๆนะคะเราจะเห็นต้นโอ๊กสีแดงต้นใหญ่ๆสูงจะเป็นไม้เลยนะคะแล้วก็มองเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุม When we approach the forest, you begin to see, as we get closer, that these domes are built inside the branches of these massive trees with tunnels that connect, clear, transparent walkways that connect to various homes all the way through up near the top of the trees. ถ้าเรามองไปใกล้ๆนะคะเราจะเห็นว่าโดมเนี่ยนะคะก็คือถูกสร้างอยู่บนต้นไม้นะคะก็ต้นไม้เนี่ยสูงเป็นไม้เลยนะคะแล้วก็กิ่งก้านสาขาเป็นการเชื่อมต่อโดมต่างๆก็คือมีการสร้างอยู่บนต้นไม้อยู่กิ่งไม้นะคะแล้วก็มีทางเดินเชื่อมต่อกันไปแล้วก็ถึงยอดสามารถสร้างเชื่อมต่อไปถึงยอดต้นไม้ได้เลย You can read more about and explore about them and have direct experience with this, if you wish to, by exploring the Seres agenda. สามารถเราทุกคนสามารถจะหาคำตอบนะคะหรืออ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้มากขึ้นจากหนังสือ The Seres Agenda. Understand what I'm sharing with you all. You can't make this stuff up in your brain on Earth growing up with what little you learn there. You have to experience this to write about it. ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะที่พวกเราเห็นได้เรากำลังมีประสบการณ์เนี่ยนะคะเป็นประสบการณ์ที่เรากำลังเรากำลังมีประสบการณ์จริงๆซึ่งคนบนโลกเราไม่เคยมีประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้บนโลกเลยไม่เคยมีใครสอนเรื่องนี้บนโลกเลยฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นต่างๆเนี่ยคือการเห็นจากการที่เราได้มีประสบการณ์อยู่ตรงนั้นจริงๆ You have to remember this to write about it. เราต้องจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะ You have to know about it with certainty to write about it. อย่างสกอตเองก็ต้องเห็นและต้องรู้อย่างแน่นอนเลยนะคะถึงจะเขียนออกมาเป็นหนังสือได้ And now you find yourself out in space, hovering above this world, or actually the next polar ice caps, around Turelian, like planets around the center of a galaxy. ตอนนี้เราลอยลงมาเหนือดาวที่เป็นดาวเร็กซิเลนเนี่ยนะคะดาวที่มีขั้วมีน้ำแข็งอยู่ที่ขั้วโลกนี้ด้วยนะคะเรากำลังลอยอยู่เหนือดวงดาวนี้โดยลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะเหมือนกับดวงดาวที่โคจรรอบๆดวงอาทิตย์ We are going to places on this journey that have master teachers available that can most benefit you on your journey to remember who you are. ในการเดินทางออกเจอร์นี่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเวลาที่มีมาสเตอร์บีอิงต่างๆไปด้วยมาด้วยมาสเตอร์บีต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขาสามารถจะช่วยเราให้เราจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้ And then you see Turelian moving through space beyond the speed of light. All the planets and stars are whizzing by us. We're like a group of beings circling Turelian, and we come to stop, looking down near the central vortex of the Milky Way galaxy. ตอนนี้นะคะเหมือนกับเรากับทอร์เรียนเนี่ยนะคะก็คือกำลังลอยขึ้นไปนะคะแล้วเข้าไปในวอร์เท็กซ์นี่คืออยู่ตรงช่วงกลางของวอร์เท็กซ์นะคะ And as we move downward, you begin to realize we're not in the center of the galaxy where what people call a black hole is. It's not black, it's a white beam of light up and down, always moving. We're coming about a third of the way away from the center to a planet. ที่เราลอยเข้ามาเนี่ยนะคะเราลอยเข้าไปในวอร์เท็กซ์ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นพลังงานที่อยู่ตรงใจกลางกาแล็กซี่ของพวกเราซึ่งคนบนโลกเข้าใจว่าเป็นแบล็คโฮลนะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ดำมันไม่ได้มืดนะคะแต่เป็นพลังงานแสงสีขาวทองนั่นเอง When we hover above this planet, we realize that when we look around us, we can see big blue suns, big yellow ones bigger than our sun, giant red ones, small red dwarfs, packed around this planet. They're much closer than the sun is, the one sun we have. เวลาที่เราลอยสูงขึ้นไปนะคะเหนือดาวเมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเราจะเห็นเป็นพระอาทิตย์มี3ดวงเห็นพระอาทิตย์3ดวงหนึ่งสีน้ำเงินดวงใหญ่อีกดวงนึงเป็นสีเหลืองนะคะเหมือนกับพระอาทิตย์ของเราอีกดวงนึงจะเป็นดวงอาทิตย์สีแดงที่ดวงเล็กกว่านะคะดวงเล็กที่สุด
This is Astronomy 1. It is the governing central council world of the entire galactic interdimensional alliance of free worlds. ตอนนี้เรากำลังไปที่ดาวเทคทรอนีวันนะคะเป็นดาวที่เราเรียกว่าเป็นสภากาแล็กติกเนาะอยู่ที่นั่นค่ะ There are probably nearly 500 million spacefaring world systems that are part of this organization. คิดว่าน่าจะมีเขาเรียกอะไรคะมียิ่งหลายเผ่าพันธุ์ประมาณ500ล้านเผ่าพันธุ์นะคะที่เป็นสมาชิกกับกาแล็กติกในจักรวาลในระบบทางช้างเผือกของเรา Astronomy 1 is 4 times bigger than Earth, no polar ice caps. เส้นทางวิวันนะคะก็คือมีดาวขนาดใหญ่กว่าโลกเราประมาณ4เท่าแล้วก็ไม่มีน้ำแข็งที่ขั้วโลก When you look down on it, you can see a golden glowing beach around a turquoise blue ocean near a city, not very populated, sparse little city. เราจะเห็นเป็นทรายสีทองนะคะแล้วเห็นน้ำทะเลเป็นสีเทอร์โคไซส์นะคะซึ่งที่นี่ประชากรเราจะไม่ค่อยเห็นประชากรเยอะนะ You can see this from space hovering around Trillium like you have telephoto lenses for eyes. ตอนนี้เราลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะเราก็สามารถจะมองเห็นดาวข้างล่างของเราได้ You look out away from this planet, you realize that it has 3 moons circling at different distances, the size of planet Earth, no polar ice caps. แล้วที่ดาวดวงนี้นะคะก็จะมีพระจันทร์อยู่นะคะก็คืออยู่รอบดวงดาวไม่แน่ใจว่า3 หรือ 4 ดวงนะคะไอ้ขนาดของพระจันทร์ก็คือขนาดของประมาณโลกของเรา And they're circling a trinary sun system. This means a big blue white giant, a young star, very hot, large yellow sun bigger than ours further out, and further out a red dwarf. This planet and its moons circles a trinary sun system. ซึ่งในระบบของเซนทรัลนี่เนี่ยนะคะเขามีดาวนะคะเขามีดาวของเขามีพระอาทิตย์3 ดวงก็มีดวงจันทร์3 ดวงซึ่งจะโคจรรอบๆกันอย่างของเรามีดวงที่1 ดวงโลกเราก็ยังจำไม่ได้แต่ของเขาได้ทั้งหมดจะระบบจะเป็น3นะคะซึ่งดวงอาทิตย์2 ดวงสีเหลืองจะโคจรรอบน้ำเงินแล้วสีแดงก็จะโคจรรอบสีเหลืองแล้วทั้งหมดก็คือวนกันไปนะคะ When you look at the atmosphere, which is kind of a pale pink kind of cloud cover, you realize we're moving down through this atmosphere until we come to hover about a large, elongated, curved white dome that looks like a moonstone. เรากำลังจะลอยทะลุผ่านชั้นบรรยากาศแล้วก็ก้อนเมฆออกสีชมพูจางๆนะคะแล้วก็กำลังจะลอยทะลุโดมลงไปนะคะทะลุโดมที่ต้องเป็นสีคล้ายๆของพระจันทร์แสงพระจันทร์ And around the city are pyramidal, elongated pyramid structures, dome structures, and a lot of beautiful growth and plants surrounding them. ที่ดาวดวงนี้นะคะก็คือจะมีพีระมิดนะคะก็มีโดมแล้วก็ต้นไม้ดอกไม้อะไรสวยๆนะคะ And you look off to the west, you can see that golden shaped beach and that luminous blue-green ocean out there. เรามองทางด้านซ้ายนะคะเราจะเห็นเป็นผืนทรายสีทองๆนะคะแล้วก็น้ำทะเลออกสีเขียวน้ำเงินหรือสีเทอร์โคไซส์นะคะ Trillion and all of us are moving down through the top of this dome. We stop to hover inside the top, near the top inside, down. ทาร์เรียนและพวกเรานะคะก็คือจะลงไปทะลุหลังคาโดมลงไปนะคะ You can see 15 levels of white leather-like chairs, circle going ever upward, and a blue disc-like stage down in the center. พอเราทะลุหลังคาโดมลงไปแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นแบบเป็นเก้าอี้หนังสีขาวนะคะเป็นชั้นทั้งหมดเป็น15 ชั้นอยู่ล้อมรอบกับเหมือนกับเป็นเวทีตรงกลางที่เป็นแผ่นดินกลมๆสีน้ำเงิน There are 5,000 council members in white gowns with a gold sash from the right shoulder to the left hip. Standing to greet you all, they represent nearly 500 million spacefaring races.
ซึ่งเราเรียกว่าเป็น council นะคะคือเป็นสมาชิกของ galactic เนี่ยนะคะประมาณ 5,000 คนน่ะเขายืนข้อนี้เขาจะเป็นสายลูกบอลของเขานะมันเป็นสายพาดจากไหล่ขวาไปยังสะโพกซ้ายของเขาทุกคนเนี่ยเขายืนเพื่อแสดงเพื่อทำความเคารพพวกเรา When you look down, you can see Torellians standing 18 feet tall, the center of that blue disc looking up at all the members here. They've stood to respectfully greet him. เราเห็นนะคะเขาเรียกก็คือสูง 18 ฟุตใช่ไหมคะยืนอยู่บนตรงกลางของแผ่นดิสนะคะซึ่งสมาชิกและเขาชื่อของกาแล็กติกเขากำลังยืนทำความเคารพแสดงความเคารพกับชมเรื่อง This organization represents jurisdiction over almost half of the galaxy. เราจะพูดได้เปรียบเทียบนะคะเหมือนเป็นองค์กรนะคะตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นตัวแทนของครึ่งหนึ่งของกาแล็กซี่ของพวกเรานะคะ There's another immortalized race, which means that they immortalize their physical bodies and don't age, that are basically have jurisdiction over the other half, called the Zitronomos people from Zitronomon 1, Zitronomos 1. ก็จะมีเผ่าพันธุ์หนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่าอิมมอร์ทัลไลซ์ซึ่งเขาไม่ได้มีบอดี้เขาจะไม่มีร่างกายเราไม่แก่ไม่ตายอะไรอย่างนั้นนะคะตำแหน่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นเผ่าเซชานามูสนะคะหรือเซชานามูสวันนะคะ Standing at each side of Torellian is a man and a woman about 10 feet tall, longer necks and longer fingers, silver-like hair, and violet eyes with moonstone colored skin. ซึ่งคู่สามีภรรยาที่บอกกันนะคะว่าที่ข้อแรก immortalized body เนี่ยร่างกายเขาไม่ตายไม่แก่นะคะเป็นคู่สามีภรรยาผู้หญิงผู้ชายตอนนี้ยืนข้างๆของทุกเรียนนะคะซึ่งมีผมสีบลอนด์ตาสีม่วงนะคะผิวสีแบบสีพระจันทร์นะคะแล้วก็นิ้วมือนิ้วเท้ายาวสูงประมาณ10 ฟุต Expression Muntus is the woman, Donatalis is the man. They are from a planet on the other side of the galaxy. They're here visiting because both halves of the jurisdiction these people control work together now in harmony. ซึ่งดวงดาวที่พวกเขาคู่สามีภรรยาคู่นี้เขาจากเข้ามาเนี่ยนะคะเข้ามาจากดาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจากดาวโลกของเรานะคะซึ่งในครึ่งของกาแล็กซี่ของจากในระบบทางชั้นเปลือกของเราอ่ะจะเป็นฝ่ายดีนะคะไม่เคยมีไทยแลนด์เข้าไปทำอะไรก็ได้เลยนะคะ You're being reintroduced to them here as they've been invited to stand on that blue disc stage and talk with you. พวกเขานะคะก็คือได้นำตัวเองครั้งเป็นแล้วก็คุยกับพวกเรา This is telepathic. You will just hear them. เป็นการสื่อสารกันทางจิตนะคะเราจะได้ยินเราจะรู้ของเราเอง They have great respect for Torellian because he too and his race was responsible for bringing this type of humanoid form into a higher DNA capability so Atmos could run them and know who they are. ซึ่งพวกเขาก็เคารพทอร์เรียนมากนะคะแต่ว่าทอร์เรียนเองก็เคารพพวกเขาด้วยเหมือนกันเพราะ DNA ของพวกเขาที่อยู่ในฟอร์ที่อยู่สูงกว่านะคะก็ได้รับการก็เรียกวิวัฒน์ก็คือได้มาจากเผ่าพันธุ์ของเซเลของทอร์เรียนนั่นเอง It's important to understand that the books I've published on Earth open doorways to these kinds of journeys, but this kind of thing isn't in those books for the most part. ก็คือหนังสือของสกอตเนี่ยนะคะก็เป็นหนังสือที่ได้จากประสบการณ์ตรงนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องราวตรงนี้นั่นเองก็คือไปหาอ่านได้นะคะ It would take 100 books even to represent a small fraction of what we do this way. จริงๆแล้วในหนังสือเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเองนะคะจากการที่ทำงานการทำงานจริงๆเป็นภาพใหญ่มากนะคะแต่หนังสือเพียงแค่ส่วนเล็กๆส่วนเดียว Each of you from the hotel is here as your true form to telepathically communicate with these 5,000 members so they can share with you in a short period of time what their worlds are like and what you've made to forget so that you to remember it. ซึ่งพวกเราทุกคนในโรงแรมนี้นะคะก็คือจะได้มีการคุยกันแบบคุยกันสื่อสารทางจิตนะคะกับเมมเบอร์ทั้งหมดที่ 5,000 คนนะคะคือเขาจะโชว์ให้พวกเราแสดงให้พวกเราเห็นว่าเรามาจากดาวกันตรงไหนดาวดวงไหนกันบ้างก่อนที่พวกเราจะลืมกับจำไป Then
next instant, you find yourself around Trillian, hovering in space above Zetronomy 1 and its 3 moons the size of Earth. And you look up and you realize another blue-green vortex has opened in space far above you. ตอนนี้เราลอยขึ้นไปเหนือดาวเซทรานาวันนะคะขึ้นไปนะคะเราเห็นพระจันทร์3 ดวงแล้วล่องเหนือขึ้นไปแล้วก็จะเห็นเป็นวอร์เท็กซ์นะคะสีน้ำเงินเขียวเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง The sound of gentle roaring thunder is still under your feet. เป็นเสียงฟ้าร้องนะคะเหมือนกับว่าอยู่ใต้เท้าของหนูนะคะ Then you begin to hear the very high single note of a flute. Very beautiful. แล้วเราก็ได้ยินเป็นเสียงเป่าขลุ่ยเป็นฟลุตนั้น And you know it's coming from the other side of that vortex, very many dimensions above here. แล้วเราก็จะรู้เองเลยว่าเสียงนี้มาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะคืออยู่มาจาก upper world นั่นเอง Master Ramu, myself, Opelum and Torellian, Etta and Dan are escorting you up through that vortex, which would appear tiny in the center of this massive, whirling, blue-green water-like light. มาสเตอร์รามูโอเทอรัมนะคะแล้วก็สกอตตินนะคะนำพวกเราเข้าไปในวอร์เท็กซ์นี้นะคะเพื่อจะขึ้นไปยังข้างบนโลกข้างบนนะคะ And when we come up through this vortex, you see levels after level of galaxies falling below you until you come out near a white sandy beach. ในขณะที่พวกเราเคลื่อนตัวขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยว่าเหมือนกาแล็กซี่เนี่ยนะคะเราจะค่อยๆผ่านกาแล็กซี่ที่มันหนาแน่นขึ้นมาไปเรื่อยๆด้วยจนพวกเราขึ้นไปโผล่ในที่เป็นหาดทรายสีขาว When you look around you in every direction, you see this pale blue-green, kind of cobalt blue, luminous light with nothing in it. This is the void. พอเราลอยขึ้นไปแล้วเราจะเห็นเป็นเหมือนแสงสีน้ำเงินแสงน้ำเงินโคบอลต์บลูเนี่ยนะคะอย่างนั้นเลยนะคะไม่มีอย่างอื่นได้เป็นแสงอย่างนี้อย่างเดียว We're moving towards this white beach way up ahead. As we get closer, you can see that it extends as straight as the eye can go. It's a luminous white sandy beach, and it goes as far as you can see. แล้วพอเรามองลงมานะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นหาดทรายสีขาวนะคะที่สุดลูกหูลูกตา When we approach it, we stand by this huge crystalline trees made out of glowing, living crystalline streams. ที่หาดทรายนี้นะคะพอเรามองเข้าไปในพื้นดินเนี่ยนะเราเห็นเป็นพวกต้นไม้ต่างๆที่เป็นคริสตัลทั้งหมดนะคะอย่างสวยงาม Sound coming, drawing you onward, is a very beautiful lilting flute melody. ตอนนี้ก็คือได้ยินเสียงฟลุตนะคะเสียงขลุ่ยแล้วก็ค่อยๆเป็นทำนองเพราะเสียงไพเราะ It's the primary sound of the Atma, or soul plane. Really, it's the Atma plane of Satnam, above the void. เป็นเสียงแรกเลยนะคะก็จะเป็นเขาได้เป็นเสียงแรกของแอตมาเลยนะเป็นเสียงต้นกำเนิดของพวกแอตมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราได้ยินเสียงพวกต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งมาจากเพลงของแซดนา We move up and over the trees. We're greeted by dozens of beautiful birds about a foot long, with rainbow-colored feathers, big blue eyes. They look like a blue jay with twin sets of wings above their backs. พอเราผ่านต้นไม้เนี่ยนะคะก็จะมีนกนะคะแบบสีสันเหมือนกับเป็นสายรุ้งนะคะแล้วก็ปีกของเขาเนี่ยจะเป็น2 เซตแล้วก็หางยาวเป็นตัววีเนี่ยนะคะเข้ามาทักทายนะบินอยู่ข้างหน้าเรานะ They are all singing with beautiful vocal cords, male and female. This sound in the form of a flute, you can hear it. ซึ่งนกต่างๆเนี่ยนะคะร้องถึงเป็นเสียงฟลุตนะคะเป็นเสียงขลุ่ยนะแล้วก็มีทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะนั่นคือสิ่งที่เราได้ยินจากเสียงนกเหล่านี้นั่นเอง When we come to hover above a fountain, it's a 15-foot wide alabaster white stone fountain, a waterfall in it, the statue of surrounded by 7 layers of botanical gardens. ตอนนี้เราเข้าไปยังที่หนึ่งเหมือนเป็นกระ
ระถางน้ำพุนะคะ ซึ่งในฐานตรงนี้ก็คือสุดยาวประมาณ15 ฟุตแล้วล้อมแล้วก็มีรูปปั้นของศาสนายืนอยู่แล้วรอบๆกระถางน้ำพุนี่ก็คือจะเป็นดอกไม้สวยๆอยู่รอบๆเหมือนกับเป็นสวนนะคะเป็นดอกไม้สวยๆรอบๆ The energy here is pure positive. There's no negative and positive energy here, and no negative nature whatsoever. พลังงานที่นี่นะคะก็คือจะเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะไม่มีพลังงานลบไม่มีพลังงานบวกทุกอย่างเป็นพลังงานบริสุทธิ์ทั้งหมดเลย Cannot bring fear, negative emotions, or imagination across the void. เราไม่สามารถเอาความกลัวหรือความคิดต่างๆอะไรที่เป็นโลกต่างๆขึ้นมายังที่อัปเปอร์เวิลด์ได้เลยนะ Not only the true Atma, the true you can cross that void to come here, and we need permission to do that. มีเฉพาะอัตมานะคะตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเท่านั้นที่จะสามารถมาที่นี่ได้แต่ว่าต้องมาได้ด้วยกันได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ And standing beside this fountain with a statue of himself is Satnam smiling at you. แล้วก็ตอนนี้คือพวกเรามายืนอยู่นะคะแล้วก็ซัดนามเองนะคะก็ยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นของตัวเองแล้วก็ยิ้มให้กับพวกเรา His open palms are at his sides, and the white golden light is pouring down through the top of the statue, out his hands, filling this bowl. It's dropping in an even glistening sheet around the scalloped edges to vanish in the ground. จะมีแสงนั่นแหละค่ะก็คือเป็นพลังงานแสงสีทองและส่องตรงไปยังที่ที่ศีรษะของรูปปั้นของซัตนามนะคะแล้วส่งต่อไปยังที่มือทั้งสองข้างซึ่งหงายอยู่นะคะซึ่งมือทั้งสองข้างก็เหมือนกับเป็นการปล่อยน้ำลงไปในที่กระถางน้ำพุเหล่านั้นเนี่ยนะคะแล้วน้ำนั้นก็เหมือนกับล้นจากกระถางน้ำพุแล้วก็ตกออกมานอกกระถางลักษณะเหมือนกับเป็นแผ่นชีสเป็นแผ่นกระดาษนะคะ He points, Satnam himself standing there beside the statue, points to a long crystal palatial estate near a long snow-capped mountain range in the distance. ซัตนามนะคะที่ยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นของตัวเองนะคะก็คือชี้ไปที่ภูเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่ไกลๆนู่นนะคะ This is the Atma plane. บอกว่านี่คือเป็นสถานที่ของแอดมานะคะก่อกำเนิดของแอดมา Every one of you departed from here originally before you started playing with running bodies in the lower dimensions of time and space. ทุกคนเริ่มต้นจากที่นี่นะคะก่อนที่จะลงไปมีประสบการณ์กันข้างล่างโดยมีร่างกายที่ลงอุโบสถนะคะทุกคนมาจากตรงนี้ก่อน When you look into this fountain, you realize that Turelian is moving up inside the beam that's coming down the top of the head of the statue of Satnam, up there with him until we are inside this huge beam of white golden light surrounding Turelian, moving upward. เป็นแสงที่มากระทบที่กระถางน้ำพุนะคะแล้วก็ที่ของแสงที่มาจากสีรูปปั้นของซัตนามนะคะตอนนี้คือเราเลื่อนเข้าไปในแสงนี้นะคะ When we come up through this beam, you realize that you're suddenly looking down, hovering above 6 snow-covered peaks that are in a circle around a white island. ตอนนี้นะคะเราขึ้นไปตามเขาเล่นขึ้นไปนะคะปรากฏว่าเราไปอยู่ตรงช่วงตรงกลางของภูเขาที่มี6 ยอดนะคะ When you look out in the distance in every direction, you can see this is a huge floating landmass in a cobalt blue atmosphere. It has a white, luminous, sandy beach circling the outer circumference. เรามองไปไกลๆมองไปไกลๆเลยนะคะตอนนี้คือเรากำลังอยู่ตรงกลางของภูเขาที่มียอด6 ลูกนะคะพอมองไปไกลๆจะเห็นเป็นทรายสีขาวนะคะแล้วก็มีชั้นบรรยากาศเป็นสีโคบอลต์บลูนะคะแล้วก็มีทะเลทรายล้อมรอบซึ่งเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก There are no planets, no moons, no suns here. ซึ่งที่นี่ไม่มีดวงดาวไม่มีพระจันทร์ไม่มีดวงอาทิตย์ The energy that makes up what you're seeing is supported by beings. ทุกสิ่งทุกอย่างenergyทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็คือได้รับการเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตนะคะจากบีอิงต่างๆ When you look down at the white island, down at the base, between the 6 mountains, snow-covered mountains, it's surrounded by a blue-green luminous lake.
ให้เรามองมาที่ภูเขาที่เป็น6ยอดนะคะตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ที่ไซต์ที่อยู่ในขอบในของภูเขา6ลูกนะคะตรงกลางก็คือจะเป็นน้ำออกสีเขียวน้ำเงินนะคะ In the center of that circular disc-shaped white sandy island is a pedestal, a spherical crystal hovering above it. ในตรงกลางเกาะที่เป็นตรงกลางเกาะที่อยู่ในน้ำระหว่างภูเขาเนี่ยนะคะตรงกลางนั้นนะคะจะเป็นเหมือนกับเป็นแล้วก็จะมีเหนือกลางเกาะตรงนี้ขึ้นไปนะจะมีเขาเรียกว่าอะไรลูกกลมๆเป็นคริสตัลสีกลมๆน้ำเงินนะคะ It's a 4-foot wide blue transparent crystal sphere. Has a radiant cobalt blue star in the center of it, glowing. แล้วก็ที่ตรงกลางเกาะนี้นะคะเหนือขึ้นไปนะคะก็คือจะเป็นลูกกลมๆนะคะความกว้างก็คือขนาดประมาณ4 ฟุตนะคะและในตรงกลางก็คือจะมีเขาเรียกเป็นดาวเล็กๆเป็นก้อนกลมๆอีกลูกหนึ่งนะคะสีน้ำเงิน You can see a beam of white golden light coming down into the star, the crystal, and it continues down inside the center of the U Expansion Ray Academy. เราจะเห็นลำแสงนะคะที่มาจากข้างบนนะส่งตรงลงมาในดาวที่อยู่ในวงกลมที่เป็นวงกลมเล็กที่อยู่ในวงกลมใหญ่นะคะส่งตรงไปข้างล่าง The place that's been created between the 5th realm of Satnam and the 6th plane. There are many higher dimensions above this, all the way to the source, to Prime Creator itself. ซึ่งในที่ตรงนี้นะคะ U Expansion Ray Academy เนี่ยนะคะก็คือถูกสร้างขึ้นมานะคะอยู่ในระหว่างดินแดนของแซดนามแล้วก็ดิเมนชันที่6นะคะแล้วก็ดินแดนของซอสที่อยู่สูงขึ้นไปอีกมากๆเลยนะคะ They're all individual drops from a mighty ocean of the source itself, meant to be co-creators with it. พวกเราเองนะคะก็เป็นเหมือนกับหยดน้ำหยดหนึ่งนะคะในมหาสมุทรก็คือเป็นส่วนหนึ่งของซอสนี่เอง When you look out to the western coast of this floating landmass, to the western base of one of the 6 mountains is a tall minaret, blue glass-like tower. เรามองไปที่ฝั่งซ้ายนะคะหรือไปทางฝั่งตะวันตกนะคะเราจะเห็นเป็นอาคารที่เป็นสีน้ำเงินเป็นอาคารกระจกสีน้ำเงินแล้วก็ยอดแหลมนะคะแล้วก็รอบๆใต้ของฐานอาคารจะเป็นเหมือนกับเป็นฐานกลมๆแล้วก็รอบๆจะเป็นทางแบบล้อจักรยานเป็นซี่ๆเป็น Its smooth glass light goes up to a flattened sphere and up to a minaret point. ก็คือตัวอาคารนี้นะคะก็คือเป็นกลาสนะคะจนไปถึงยอดที่เป็นยอดแหลมนะคะ There is a fountain like the one in Satnam's realm in the center of it, but no statue of Satnam. ในอาคารนี้นะคะก็จะมีกระถางน้ำพุเหมือนกับที่เราไปมาเมื่อกี้ที่เป็นของซัดนามนะคะแต่ที่นี่จะไม่มีรูปปั้นของซัดนามอยู่ Because this is above his realm. เพราะว่าที่นี่คือเป็นที่อยู่เหนือจากที่ของซัดนามนะคะ There's a white alabaster fountain with a white beam of gold light coming down into it from the minaret point that comes from very many planes above here. ซึ่งที่ยอดของอาคารนี้นะคะก็คือจะมีแสงสีขาวทองส่งตรงมาจากยอดลำไหนนั้นตรงมายังน้ำพุนี้กระถางน้ำพุนี้นะคะ When you go out to at the base of this U Expansion Ray Academy tower, this administration tower, you can see there are white roadways straight as an arrow, like the spokes of a bicycle tire, that extend in every direction. เวลาที่เราให้อาคารตรงนี้นะคะอาคารที่เป็นอาคารกระจกเนี่ยจริงๆเราเรียกแบบเป็นอาคาร administration นะเป็นอาคารอะไรสำนักงานประมาณนั้นนะแล้วที่รอบๆบอกว่าจะมีทางเยอะแยะเชื่อมต่อกันเหมือนเป็นล้อจักรยานนะคะ Those roadways, the western roadway, if you go down it, to the right, the first there is a clearing. There is a massive 4-sided white alabaster, golden crowned and quartz capped pyramid sitting inside the clearing. พอเราออกไปจากอาคารนี้นะคะออกไปนะเลี้ยวขวาแยกเส้นแรกเนี่ยนะคะเราจะเจอเหมือนจะเจอพีระมิดใหญ่ๆนะคะเป็นด้านท็อปยอดของพีระมิดเป็นควอตซ์นะคะ The first left turn down that roadway goes to a clearing with a tall, like a grain tower, like a silo, but just like moonstone colored, and that is a training teaching facility inside.
แล้วเราก็จะเห็นเหมือนกับว่ามันเขาเคยเห็นไหมคะเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับที่เขาเก็บแทงน้ำเป็นอาคารอย่างนั้นแต่ที่นี่เป็นสีเขียวๆนะคะเอ่อเป็นสถานที่ที่ใช้เทรนนิ่งนะคะในการฝึกการสอนการเรียนรู้กัน The right hand turn, where this pyramid is, there is a massive silver tree with roots in the ground that goes all the way up to the inside point of the pyramid. It's called the tree of ซึ่งเมื่อกี้ที่เราออกมานะคะไปเลี้ยวขวาแรกเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นนี่ที่มีเปียริอยู่นะคะเราจะเห็นเป็นซิลเวอร์ทรีนะคะเป็นต้นไม้สีเงินนะคะก็คือต้นสูงใหญ่มาก Inside it, there is a master teacher named Light C who instructs experience in this place. You can go there another time. ๆซึ่งในพีระมิดนี้นะคะก็คือจะมีต้นไม้สีเงินเนี่ยนะคะซึ่งในต้นไม้เนี่ยก็จะมีไลท์ซีหรือเล่าจื้อของที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ดูแลต้นไม้นี้อยู่นะคะซึ่งเราอาจจะได้มีประสบการณ์ที่หลังกับเล่าจื้อไลท์ซีนี้นะคะ Trillian is now moving toward the coast, and so we're circling him, moving over towards the coast. Then you look down and you realize that your bare feet are wiggling in luminous white sand. ตอนนี้เราเล่นก็คือพาพวกเราไปยังชายฝั่งนะคะตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ทรายสีขาว You reach down and pick up a handful. It's glowing a foot above. Put it in your palm, and you can see that it's made of tiny, round, perfect, polished diamonds, glittering with all the spectrum of light. เราตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดสีขาวนะคะเราอยู่ที่นั่นเราใช้มือเรากอดทรายขึ้นมานะคะแล้วลองดูนะทรายเม็ดเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเพชรนะคะเป็นเม็ดกลมๆนะคะแล้วแต่ละเม็ดก็คือส่องแสงออกมาแบบเป็นแสงสีรุ้งประกายออกมาเต็มเลยนะคะ You look at the blue atmosphere that surrounds this floating landmass. There are no stars or planets there, but you can see the white golden light of the hue behind the blue cobalt light supporting it. พอเรามองกลับเข้าไปในเขาเรียกในแผ่นดินผืนดินเนี่ยนะคะที่ลอยอยู่นี่นะคะเราจะไม่เห็นดวงดาวไม่เห็นพระจันทร์เลยนะคะเราจะเห็นแต่เป็นแสงเห็นเป็นแต่แสงสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเราขนาดเดียวกันเราก็จะเห็นแสงที่เป็นแสงสีขาวทองซึ่งส่งมาจากมิติที่อยู่สูงขึ้นไปลงมานะคะ You look down in your palm and those white diamond-like crystals dissolve into your palm. They go up your spine. You look up and you're looking at the Atma. And you're the Atma then looking down at this energy body that's looking up at you. You're both the same thing. ตอนนี้เรามามองอยู่ที่เม็ดทรายที่เป็นเหมือนเพชรนะคะที่อยู่ในมือเราเม็ดทรายเนี่ยนะคะค่อยๆหายไปละลายหายไปแล้วก็เข้าไปอยู่ที่ใจกลางเขาเรียกคอเอเนจีของพวกเราที่แอดมานะคะแล้วเราเองก็มองไปที่ร่างกายที่เป็นเอเนจีของเรามองไปที่แอดมาแล้วแอดมาตัวตนของเราก็มองไปยังร่างกายที่เป็นเอเนจีของเราซึ่งเราทั้งคู่ทั้งสองอย่างเราก็รู้ว่านี่คือเราตัวตนของเราทั้งสองคนเลยนะคะ Trillian moves out to the ocean, which looks like a little bit darker cobalt blue water, but it is energy, it's not water. He goes way out to sea and we follow him. ทอร์เรนก็คือตอนนี้นำพวกเราอย่างทอร์เรนก็คือไปอยู่ในที่เราคิดที่เราใช้คำว่าเป็นมหาสมุทรนั่นคือน้ำนะคะซึ่งสีออกจะเป็นสีน้ำเงินเข้มหน่อยนะคะคือเรามองเป็นน้ำจริงๆแล้วเป็นพลังงานทั้งหมดไม่ใช่น้ำนะคะ When you look down, you realize we're moving down into the depths of this ocean. พอเรามองไปในน้ำนะคะเรารู้สึกว่าเรากำลังเคลื่อนตัวไปในความลึกของน้ำนะของพลังงานตรงนี้นะ And we're moving in a spiral very fast going downward. แล้วเราก็คือพอเรามองไปเรื่อยๆแล้วมันเหมือนกับเราเห็นเป็นพลังงานนะคะเป็นหมุนลงไปข้างล่างนะคะ Then you suddenly realize you are in a circle of beings around Trillian, Master Romu, Master Opelum, Etindin, and your Earth. ตอนนี้นะคะพอเราหมุนลงมาแล้วนะคะตอนนี้เราเลยได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังมาอยู่ตอนนี้ก็คือจะมีมาสเตอร์จะมีโทนเลียนมีมาสเตอร์โอคาลัมมาสเตอร์รามูนะคะที่อยู่เหนือลอยกันอยู่ที่เหนือชั้นบรรยากาศโลกนะคะแล้วก็มีพวกเราอยู่รอบๆนะคะ We've completed quite a journey. You can see the Earth with its polarized caps, the barren moon, and the sun. ซึ่งเป็นเจอร์นี่ที่
เราโอ้โหนี่ไปกันมาเยอะเลยนะคะแล้วเราก็มองไปรอบๆนะเราก็กลับไปยังเหนือบรรยากาศโลกของเรานะคะที่มีขั้วโลกนะคะแล้วเราก็เห็นพระจันทร์ของเราที่ไม่มีการหมุนรอบตัวเองแล้วเราก็เห็นดวงพระอาทิตย์อยู่ไกล Then you realize that you are hovering near the ceiling in the hotel, looking down on your body. ๆแล้วเราก็มารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็คือเราก็ตามมานะคะว่าเราเองเรามองดูตัวเราเองลอยอยู่เหนือเพดานนะคะเพดานของโรงแรม You can see a beam of white golden light coming through the white core of your being from above, going into the pineal gland, the center of the brain, and expanding in a circular field of energy outward. เราก็เห็นว่าที่ core energy นะคะหรือที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะส่งเป็นพลังงานลงมาพลังงานแสงเนี่ยนะคะส่งไปยังที่ pineal gland ของเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพลังงานนี่ก็คือจะถูกส่งรอบๆตัวเราเป็นวงกลมนะคะล้อมรอบตัวเรา The hue is moving through you always for your benefit and always moving on to benefit others. And it goes off world out in space. ซึ่งเป็นพลังงานของฮิวนะคะที่ส่งผ่านตัวเราเพื่อประโยชน์ของพวกเราและเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วพลังงานของฮิวนี้ก็คือจะส่งออกไปยังโลกนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกสิ่งนั่นเอง It connects to a massive pyramid in our solar system, stationed between two stationary asteroids in the asteroid field that circles in the orbit of the planet between Mars and Jupiter. แล้วพลังงานนี้นะคะก็คือจะถูกส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ในโลกของเรานะคะแล้วก็จะถูกส่งไปยังพีระมิดที่อยู่2อันที่อยู่ที่ดาวพฤหัสนั่นนะคะเขาเรียกอะไรมุมแหวนนั้นนะคะที่ระเบิดไปนะแล้วก็ส่งต่อไปยังกาแล็กซี่ค่ะ It's beamed to even larger pyramids that have been brought into existence between stars. แล้วก็แสงนี้นะคะก็คือจะถูกส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ระหว่างดวงดาวต่างๆ It goes to the center of the galaxy, what people call a black hole, which is really a white golden light of shaft of light. And it goes up back to source through the center of the แล้วพลังงานที่ส่งออกไปยังพีระมิดต่างๆใช่ไหมคะก็คือจะถูกส่งกลับไปยังที่ black hole ที่เราเรียกนะคะซึ่ง black hole นั้นก็คือเป็นแหล่งพลังงานของซอสที่ส่งขึ้นส่งลงนั่นเองแล้วพลังงานจากพีระมิดทั้งหลักทั้งหมดก็คือส่งตรงขึ้นไปยังซอสนะคะ This energy is creating a brighter toroidal field around you as a spherical being hovering above the body, and a brighter toroidal field around the body, and the hue is passing through it. แล้วพลังงานนี้นะคะก็คือจะส่งกลับมายังtotal energy พลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาโดยตรงของเรานะคะก็คือจะมีความสว่างขึ้นนะคะ Not so strange because each one of you is also the hue. Sorry Each one of you is also the hue. แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคือทุกคนก็คือได้รับพลังงานตรงนี้นะคะ When you're ready, open your eyes. โอเคเมื่อกี้คือเราลอยขึ้นมาอยู่เหนือร่างกายของเรานะคะตอนนี้เราพร้อมแล้วเราก็ลืมตาได้เลยค่ะ Thank you so much Can we get the lights on? Yes รบกวนเปิดไฟหน่อยนะคะ Very long journey, but very descriptive so that you have some grounding of what to expect to experience when you really travel beyond the earth. วันนี้เป็นการออกเจอร์นี่ที่ไปไกลและไปหลายที่มากๆเลยนะคะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะแต่ว่าทำให้เราได้รู้กันมากขึ้นนะคะ Remember that you're all doing this every night, so you need to become more aware of the fact that you're doing it. ขอให้จำไว้นะคะว่าปกติแล้วพวกเราออกเจอร์นี่หรือไปเดินทางมีประสบการณ์เราทุกคืนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทีนี้พอเราได้มีประสบการณ์เราจะเริ่มจดจำอะไรได้มากขึ้น With your permission, I'd like to ask you if you think I should put a donate button at my website. สกอตขออนุญาตถามว่าทุกคนเห็นด้วยไหมถ้าเกิดว่าสกอตอยากจะเขาเรียกอะไรใช้ให้โดเนทที่เว็บไซต์ของสกอตได้ถ้าเกิดใครต้องการที่จะช่วยในการแปลหนังสือหรือว่าสร้างงานในการทำโฆษณาเห็นด้วยไหมคะเสร็จได้นะคะ Yes definitely
then I will do that right away. That'll make it possible for you to do something constructive for your own benefit to help with this work. Because there's a lot going on you don't know about. Besides the books, screenplays are written, feature films are in the works. But you can help that out if you wish to. ซึ่งพวกเราทุกคนสามารถที่จะมีส่วนช่วยตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมากมายนอกเหนือจากหนังสือที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งในการจริงๆแล้วสกอตคุยส่วนตัวกับแพรรี่นะว่าในการที่เราได้ช่วยกันในเรื่องของการแปลหนังสือหรือเรื่องของการทำหนังสือในดีลิ่งต่างๆเขาเข้ามาช่วยแล้วคนที่ช่วยก็คือได้รับการได้มีประสบการณ์อะไรมากขึ้นนะคะ All right. Scott I mentioned พี่คะขออนุญาตนะคะพอดีได้คุยกับ Scott เรื่องหนังสือว่าพี่มาจากญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าthis guy he came from Japan Hi. What's his name? Ask his name. พี่คุยได้ไหมคะ Hello, my name is Peter. Peter. Scotland Rail. Nice to meet you. Nice to meet you too. When you go back to Japan, can I request a favor? Yes. Could you get the books from the same Japanese chain store that's in Bangkok that is also in Japan? Order them from there. Okay, yes, I will do. Because the point is it's a bestseller in Bangkok. It's the same joint store that Perry can tell you about. But it'd be nice if people in Japan would love it. But I have a goal of getting the books published in Thai and Japanese first. Right. Okay. Okay. I talked to him briefly this morning so Thank you for coming, Peter. Yes, thank you. Pleasure. This will be recorded and put up on Perry's channel so that you can all play it back and go on the journey a second time. You'll become more aware of much more that took place when you do that. ในการของเจลลี่นะคะนี่ได้มีการบันทึกไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีการลงทางช่องchannelของแพรรี่ทาง YouTube นะคะซึ่งทุกคนที่มาออกเจลลี่แล้วสามารถจะฟังซ้ำได้นะคะมันจะเป็นประโยชน์มากๆยิ่งขึ้นไปอีกนะคะสำหรับทุกคนเลย Normally I send out the hue on 10 different higher levels when we start these journeys to help you. But I couldn't do it this time because of my vocal cords. I can't put out the hue. So it's more telepathic. But believe me when I say that you have been very much immersed in the hue on this journey. ครั้งนี้คือสกอตไม่ได้ส่งหิวนะคะด้วยเรื่องของเส้นเสียงเลยนะคะแต่ว่าขอให้ทุกคนได้รู้ว่าทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งหิวคือเราเป็นการสื่อกันทางจิตอยู่แล้วนะคะ I want to thank you all for having the courage to be here. It takes courage to explore this kind of thing. สกอตบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่นะคะจริงๆแล้วมันต้องใช้ความกล้าหาญมากนะคะในการมาของแต่ละคนซึ่งอาจจะไม่รู้ตัวกันไม่ได้นะ Do any of them have any questions, Barry? มีคำถามอะไรไหมคะ It's okay if you don't. Then I see you all later. See you all. Thank you very much, Scott. Bye bye.